เราจะไม่ทำให้คนที่เพิ่งรู้จักชื่นชมแต่ว่าเราจะทำให้คนในวงการนั้นชื่นชมเช่นสมมติทำเล่มโฆษณาใช่ไหมฮะเราจะไม่ทำให้เด็กมหาลัยที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพี่ผมมาอ่านแล้วผมอยากทำครีเอทีฟเลยคำพูดนี้ก็ดีแต่ไม่เท่าไหร่ถ้าคนในวงการโฆษณาเดินมาบอกว่าเฮ้ยน้องแม่งเจ๋งว่ะน้องแม่งเข้าใจน้องรู้จริงว่ะแต่อยากถึงจุดนั้นมากกว่าต้องทำงานบ้านหนักใช้เวลา1 เดือนแล้วพี่ต้องเป็นหลายอาชีพมากเลยใช่ฮะทำแต่ละเล่มเนี่ยวันที่เราไปพรีเซนต์โปรเจกต์แรกครับแล้วก็ถามคำถามถัดมาว่าเพจคุณมีคนตามเท่าไหร่0 คนยังไม่ได้เปิดเพจเลยครับก็โคตรมั่นหน้าเลยเนอะมูลค่าทั้งหมดก้อนนั้นก็แพงมากนะครับสุดท้ายเขาซื้อครับเพราะว่าสะกดชื่อคนผิดอ่ะหรือเขียนปีพศผิดอ่ะสำหรับพี่อ่ะไม่มีใครตายเลยครับแต่ว่าการใส่ attitude ที่ผิดพลาดให้กับผู้คนเนี่ยพี่ว่ามีคนตายเลยเคยมีจดหมายจากผู้อ่านมาด่าการที่คน1 คนนะเว้ยเขียนจดหมายตั้งใจเขียนซื้อซองติดสแตมป์มาส่งมาเขาตั้งใจมากนะฮะเวลาที่มันจะมีอีเวนต์ครบรอบวันสิ่งแวดล้อมโลกวันอะไรก็แล้วแต่นะฮะเรามักจะถือไมค์ไปถามดาราขอเทคนิคที่ทำง่ายๆก็ถ้าคำถามมันคือง่ายๆคำตอบมันจะเป็นอะไรล่ะฮะก็ถุงผ้าป่ะไปปิดไฟคนละดวงถ้าเราเปลี่ยนคำถามใหม่ครับเรามีวิธีการป้องกันยังไงไม่ให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในเรื่องของการ green washing หรือฟอกเขียวบ้างก้องกิน Green Talk Podcast สวัสดีครับผมทรงกรดบางยี่ขันอายุ47 ปีครับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวัยนี้คือเราอาจจะเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้แต่ว่าเราเปลี่ยนตัวเองได้ครับนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำในรายการของผมนะครับคือเอาพิธีกรรายการ Coming of Age นะครับมาเปิดรายการในรูปแบบของเขาก็คือปกติในรายการ Coming of Age ของพี่ก้องจะให้แขกรับเชิญพูดอย่างนี้ใช่ครับการเปิดรายการเคยไปทำอย่างนี้กับรายการอื่นยังไม่เคยเลยครับครั้งแรกเลยฮะฟินเลยครับฟินเลยครับแล้วนี่คือพี่ก้องทรงกรดบางยี่ขันจาก The Cloud นะครับผมก็วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญที่ผมจะมาพูดคุยในก้องกิน Green Talk ในซีรีส์ The Storyteller นะครับที่ผมจะชวนนักเล่าเรื่องที่สร้างผลกระทบทางสังคมนะครับมาพูดคุยกันนะครับผมแล้ววันนี้ก็เป็นพี่ชายที่ผมคุ้นเคยอีก1 คนนะครับพี่ก้องทรงกรดบางยี่ขันจาก The Cloud ที่ทำมา8 ปีแล้วใช่ครับผมวันนี้ขออนุญาตพูดคุยหน่อยนะครับสวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับวันนี้เราก็จะสับสนกันนิดนึงนะฮะว่าเราเรียกกล้องไหนเป็นกล้องไหนกันแล้วยังมีอีก2 กล้องด้วย กล้องคุยกับกล้องต่อหน้ากล้องตากล้องอีก2 คนโอเคครับเดี๋ยวเกริ่นกันนิดหน่อยว่าผมเนี่ยรู้จักกับพี่ก้องตั้งแต่ตอนสมัยผมฝึกงานเป็น1ในทีมจูเนียร์สมัยนิยายสารอเดย์ใครเกิดทันบ้าง20 ปีไหมผมว่าประมาณนั้นพี่ผมว่าประมาณโคตรแก่ผมรุ่น3แล้วตอนนั้นพี่ก้องเป็นบก.อเดย์อยู่ใช่ครับตอนนั้นเป็นบรรณาธิการบริหารครับครับผมย้อนไปอีกนิดนึงแล้วกันครับพี่ทราบมาว่าพี่ก้องจบเศรษฐศาสตร์ใช่ครับใช่ไหมครับแล้วผันตัวมาทำงานด้านนิตยสารน่าจะเป็นงานแรกๆเลยหรือเปล่าฮะคือจริงๆพี่จบเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมมันก็จะเป็นเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันคือศาสตร์ที่พูดเรื่องการจัดสรรทรัพยากรเนาะเอาเครื่องมือไอ้กราฟดีมานด์ซัพพลายจากการทรัพยากรแต่พี่เรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เลยเอามาใช้จัดการเรื่องทรัพยากรด้านสิ่งแวดล้อมทีนี้พอเรียนจบมาก็เป็นนักวิจัยก่อนฮะนักวิจัยด้านวิจัยอะไรพี่เหมือนทำ EIA อะไรเงี้ยโอ้ยุคนั้นนะฮะโอ้โหครับไปประเมินค่าสิ่งแวดล้อมสายวิชาการเลยใช่ที่อยู่ที่คณะนะฮะแล้วก็ทำไปสักพักหนึ่งก็มีโอกาสได้ทำ Eco Tourism คือเป็นโปรเจกต์หนึ่งของที่คณะนะฮะแล้วก็พอทำไปเนี่ยมันก็ต้องโปรโมทเราก็เลยคิดว่าเราจะโปรโมท Eco Tourism ให้คนทั่วไปเขารู้จักได้ยังไงเช่นเราอยากพาคนไปดำนาไปเกี่ยวข้าวไปดูนกไปดูดาวซึ่งแปลว่าใครไปก็ชอบนะฮะแต่ว่าปัญหาคือยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มี Facebook มันคือการทำโปสเตอร์กระดาษ A4 กระดาษซีล็อกแล้วแปะตามบอร์ดโรงอาหารเพราะฉะนั้นเครื่องมือเดียวที่เราจะสามารถทำให้คนเข้าใจ mood and tone ในนั้นได้รูปก็ไม่มีเพราะมันคือซีล็อกเนาะก็ต้องเป็นการใช้ตัวหนังสือมันมี2อย่างคือ1คือชื่อทริป2คือ headline ของมันก็ต้องคิดให้มันสามารถเล่า mood ได้ก็เลยแบบสมมติว่าถ้าไปทริปดำนาก็ชื่อว่าสายฝนกับต้นข้าวเกี่ยวข้าวก็เป็นปลายฝนกับต้นข้าวคนก็พอจะรู้ว่ามูดมันโอเคทีนี้พอทำไปปั๊บเนี่ยก็มีสื่อมวลชนก็สนใจฮะมีพี่อธิคมคุณาวุฒิจากกรุงเทพธุรกิจจุดประกายอะไรเห็นมารูปที่แล้วบอกว่าเฮ้ยมันเวิร์กมากเลยเขาก็ไปเขียนถึงแล้วปรากฏว่ามันฟีดแบ็กดีมีคนสมัครเต็มเลยนะฮะก็บอกพี่คมว่าพี่คมครับทริปที่แล้วที่พี่เขียนถึงโคตรดีเลยครับพี่อีกสักรอบได้ไหมครับเขาบอกกล้องเขียนเลย
ผมเขียนไม่เป็นพี่ผมเขียนไปในโปสเตอร์ก็แบบที่กล้องเขียนนั่นแหละเอาเลยผมก็ไม่รู้เขาขี้เกียจเลยว่าเห็นแววอะไรก็ไม่รู้นะก็เลยลองเขียนงานชิ้นแรกลงกรุงเทพธุรกิจครับเป็นคอลัมน์เป็นสกู๊ปพูดถึงเรื่องทริปที่เราจะจัดนี่แหละว่าเดี๋ยวมันจะมีทริปดูดาวนี่นะซึ่งทริปมันชื่อว่าโปรดอ่านใต้แสงเทียนเพราะเขียนใต้แสงดาวแล้วทริปนั้นเป็นทริปที่เราเขียนหนังสือไม่เป็นการที่คนเขียนหนังสือไม่เป็นนะฮะมันก็เลยเหมือนเขียนโปสเตอร์ครับมีแต่คำคมมีแต่วรรคทองทั้งชิ้นคือฮุกทั้งชิ้นนั่นนะฮะแต่พี่เขียนหนังสือไม่เป็นแต่พี่ได้แบบคำโปรยนั้นมาสุดยอดมากแล้วก็ทั้งงานทั้งชิ้นนะฮะมีแต่คำแบบนั้นนะฮะเอาต่อกันเป็นงานหนึ่งชิ้นแล้วพอมันลงไปปั๊บใช่ไหมฮะคนในกองเขาก็ถามว่าไอ้นี่คือใครเพราะว่ามันเขียนหนังสือแปลกเขาก็เลยตามตัวเกี่ยวคอลัมน์ประจำในกรุงเทพธุรกิจก็เป็นก้าวแรกที่เข้าสู่วงการสิ่งพิมพ์เนาะสักพักพี่โหน่ง วงศ์ธนงก็เห็นคอลัมน์นี้แล้วก็เลยชวนมาอยากมาเป็นบก.อเดย์ไหมซึ่งตอนนั้นพี่ก้องน่าจะอายุประมาณ20ต้น25เองนะครับพี่คือยุคนั้นอเดย์มีการเปลี่ยนบก.ทุกๆ2ปีฮะแล้วเขาก็เอาพี่มาเรียนรู้ก่อน1ปีเพื่อเตรียมตัวจะเป็นบก.ในปีถัดไปในยุคที่ยังเป็นพี่โจวชิราอยู่ใช่ครับผมมาเรียนรู้ก่อน1ปีใช่แล้วก็กองบก.ครับเป็นผู้ช่วยบก.ก็เรียนรู้ไปว่าบก.ต้องทำอะไรบ้างครับผมแล้วก็พี่โหน่งก็โทรมาถามว่าสวัสดีครับนี่พี่โหน่งนะครับก้องพี่อยากชวนก้องมาเป็นบก.อเดย์ครับทำไมพี่โหน่งเขาเคยได้เล่าไหมครับพี่ว่าทำไมเขาถึงโทรหาคนหนุ่มวัย25เพื่อมาเป็นบก.นิยสารที่แบบเป็นขวัญใจเด็กแนววัยรุ่นตอนนั้นที่มันดังมากเลยใช่ครับก็เขาบอกว่าอย่างแรกพี่โหน่งเคยมาทริปที่พี่จัดเนาะแล้วก็เขาเคยอ่านงานพี่เขารู้สึกว่างานพี่เป็นสคูลดีกว่าเขามีความละมุนละไมแล้วก็มีความลึกซึ้งอยู่ประมาณหนึ่งเขารู้สึกว่าไอ้นี่ถ้ามันจัดทริปได้มันจัดการพวกนี้ได้มันคงจัดการทีมมันได้จัดการหนังสือได้มั้งลองมาแทงหวยกันดูครับพี่ก้องใช้เวลาตัดสินใจนานไหมครับพี่กับการรับโอกาสครั้งเนี้ยถ้าตอนนั้นคิดว่านานฮะประมาณสัก 2-3 สัปดาห์คือเราเป็น NGO มาทั้งชีวิตแล้วเราคิดว่าเราค่อนข้างเก่งด้วยแล้วก็การที่เราเลิกสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราฝันไปทำงานสื่อที่เราทำไม่เป็นมาก่อนนะฮะมันเป็นความเสี่ยงแล้วก็ยุคก่อนนะฮะเราจะคิดว่าการทำงานในองค์กร NGO ต่างชาติมันมั่นคงขณะเดียวกันเมื่อก่อนไปทำงานที่ WWF นะฮะก่อนจะย้ายมาอยู่อเดย์เนาะขณะเดียวกันการที่เราทำงานสื่อเราคิดมาก่อนว่านักเขียนไส้แห้งกูจะไปรอดไหมวะเพื่อนเราจบเศรษฐศาสตร์มามันอยู่แบงก์อยู่ไฟแนนซ์ทุกคนดูแบบมั่งคั่งมั่นคงเราไปทำงานสื่อเหรอวะพี่มีบก.อยู่2คนนะก็มีพี่อธิคมนะอีกคนชื่อพี่โมกพัทรคำพิทักษ์ก็ไปปรึกษาพี่เขาพี่ครับผมจะงี้ออกงานดีไหมครับเขาบอกว่าดีดิทุกคนเชียร์นะเว้ยพี่ก็แบบอ้าวแล้วผมจะมั่นคงไม่มั่นคงเลยวะพี่โมงตอบว่าไอพี่คมนะฮะก็ตอบว่าก้องอายุเท่าไหร่พี่บอก25ครับคนหนุ่มอ่ะกลัวอะไรความมั่นคงวะงั้นก็เสี่ยงได้ถามพี่โมงครับแล้วผมเสียดายอาชีพ NGO ผมอะพี่เขาบอกว่าอ้าวก็ถ้าไปทำแล้วไม่รอดกลับมาทำดีวะไอ้นี่มันทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่บก.อเดย์อ่ะมันจะมีครั้งที่2ในชีวิตอีกเหรอวะมันมีแล้วมากมันผ่านมาแล้วผ่านไปเลยจริงมันปฏิเสธไม่ได้เนาะ ใช่กับวันนี้ครับหลายๆคนน่าจะเป็น FC อเดย์ครับผมคิดถึงอเดย์เหมือนอย่างซี2 EP ที่แล้วผมคุยเรื่องกบนอกกะลาก็มีแฟนเก่าๆกลับมาคุยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้มีโอกาสคุยกันขอย้อนกลับไปคุยเรื่องอเดย์สักนิดนึงได้เลยครับพี่ก้องบอกว่าไม่ได้คุยเรื่องอเดย์มานานพอสมควรใช่ไหมครับตอนนั้นเราทำอเดย์แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่สนุกที่เป็นที่ประทับใจของพี่ก้องบ้างครับถ้างานพี่ขอเล่าก่อนว่าพี่ทำอเดย์ด้วยวิธีคิดใหม่ๆอยู่เรื่องที่1ก็คือว่าพอเราไม่เคยทำแมกกาซีนเราไม่เคยเรียนด้านทำสื่อเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราสงสัยว่าทำไมเวลาที่เราดูรายการทีวีแชมเปี้ยนเห็นเขาแข่งกินราเมงนะครับเขาดูไปสักครึ่งตอนเราก็อยากปิดทีวีไปหาราเมงกินเห็นเขาแข่งทำเค้กกันแล้วก็อยากกินเค้กว่ะแต่เราไม่เคยมีความรู้สึกนั้นกับการดูอ่านแมกกาซีนนะครับมันไม่เคยมีเล่มไหนที่พี่อ่านแล้วแบบอยากปิดหนังสือแล้วเอาไปทำอะไรบางอย่างคือเกิดแอคชั่นพี่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า1คือแมกกาซีนพลังมันไม่เท่าสื่อทีวีหรอกพลังไม่เท่าทีวีแชมเปี้ยนหรอกหรือ2พลังมันมีแต่ว่าไม่เคยมีคนใช้พี่ก็เลยเพราะว่าเฮ้ยถ้างั้นขอทำแบบนี้ได้ไหมคืออยากให้สื่อที่เราทำมีพลังเท่าทีวีแชมเปี้ยนอยากลองดูว่าได้หรือเปล่าก็เลยทำแมกกาซีนด้วยวิธีคิดว่างั้น1อยากให้เหมือนทีวีแชมเปี้ยนมีพลังแบบนั้นเนาะ2อยากให้ทุกหน้าที่เปิดเหมือนเขาเป็น exhibitionถ้าเราเคยทำเมนคอร์สกันมาก็จะบอกว่าคู่นี้จะรู้สึกอะไรถัดมาเฮ้ยเซอร์ไพรส์1ทีคือคิดเหมือนเขาเข้าไปเอ็กซิบิชันทีละห้องครับแล้วก็อันที่3ก็คือว่าอยากให้เหมือนปรินท์แอดคือเราเรียนการเล่าสารคดีผ่านตัวหนังสือผ่านอะไรอย่างนี้เนาะ1สกู๊ปเล่ากันแบบ10หน้าจำได้นะทำไมปรินท์แอดรูปเดียวเท็กซ์2บรรทัด
มันได้ความรู้สึกเท่ากันวะหรือมันสตันเท่ากันวะ อืม แล้วก็พี่มองทุกอย่างเป็นโอกาสครับอเดย์เป็นแมกกาซีนที่มีธีมรายเดือนแต่ละเดือนก็เปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆแต่ก็จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆทุกๆเดือน แล้วก็สิ่งที่สนุกสุดในรอบปีคือครบรอบแต่ละปีครบรอบ2ปี3ปี3ปีอะไรเงี้ยมันเจ๋งตรงไหนเจ๋งตรงที่มันทำอะไรก็ได้ครับถ้าเป็นเล่มอื่นๆก็ชอบเอารวมฮิตรวมปกกาวเอาคนมาสัมภาษณ์ถึงอะไรเงี้ยนะมันก็สนุกดีครับแล้วก็เป็นเล่มที่แบบฉีกทุกกฎได้หมดเลยพี่ชอบสิ่งนี้มากแล้วพี่ก็ตั้งคำถามว่าในเมื่อมันฉีกทุกกฎสำหรับการทำเล่มครบรอบก็ได้อะเราจะฉีกอะไรได้บ้างพี่ตั้งโจทย์ในทุกๆปีที่พี่ทำคือครบรอบทุกมันคงไม่ทำทุกปีนะทำได้กลมๆนะแต่พี่ตั้งโจทย์ทุกครั้งว่าพี่จะทำสิ่งที่แมกกาซีนเมืองไทยไม่เคยมีคนทำกับทุกๆเล่มครบรอบก็มีสารพัดเลยฮะตั้งแต่เล่มที่เอาคอลัมนิสต์มาแรกคอลัมน์กันเขียนสนุกก็สลับกันเขียนนะฮะไม่เคยมีนะสมมติคนนี้เคยเขียนเรื่องท่องเที่ยวคนนี้เคยเขียนเรื่องอาหารมาลองสลับกันเขียนใช่ฮะก็เป็นสิ่งที่ควรจะนึกไม่ออกเนาะถ้าเล่มครบรอบมันก็ไปสุดทางแล้วมันไปทำต่างๆนานาไปแล้วอ่ะขอให้เล่มครบรอบ12ปีเล่มนี้เป็นเล่มที่ทุกหน้าทั้งเล่มอ่ะทำโดยคนอ่านได้ไหมช่วยคนอ่านมาเขียนแล้วก็ทำยังไงดีวะแล้วก็เลยปรากฏว่าเฮ้ยถ้างั้นน่ะอะไรคือฟอร์แมตที่คนอ่านจะสามารถทำคอนเทนต์ได้คือภาพถ่ายถ้าทั้งเล่มมีแต่ภาพถ่ายมันจะรอดได้ยังไงวะเขาจะคนอ่านจะอยากซื้อทำไมอยากเก็บไว้ที่บ้านยังไงแล้วมันต้องเป็นธีมอะไรก็เลยเป็นธีมชื่อว่า A Day in Thailand ให้ทุกคนส่งภาพถ่ายเมืองไทยในสไตล์คุณมาผ่านฟอร์แมต IG IG ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนาะทุกอันเป็นสแควร์แน่นอนแล้วก็มันคุมโทนง่ายแล้วก็เดี๋ยวเรามาคิวเรตทั้งหลายแหล่เองครับก็ทำสิ่งนี้แล้วก็ปลายทางคือความพิเศษของมันก็คือส่งเข้ามาในการติดแฮชแท็กเนอะ A Day in Thailand แล้วก็A Day อยากมีอาร์ตเอ็กซิบิชันครั้งแรกในชีวิตโดยผู้อ่านของเราไปทำในบิลบอร์ดป้ายโฆษณาใน MRT เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะฮะที่ป้ายโฆษณาไปทำงานศิลปะเนาะก็ให้คนส่งภาพเหล่านี้เข้ามา10,000 กว่าภาพนะฮะภายในเวลาสัปดาห์เดียวแล้วก็ต้องปิดเพราะว่าเราใช้แมนนวลคัดแล้วก็มาคิวเรตแต่ละหน้าเกิดความรู้สึกเหมือน exhibition นะเนาะจนจบนะฮะแล้วโปรเจกต์เนี้ยก็จบกลายเป็นexhibition มีผู้คนมากมายแบบหยุดเดินดูป้ายโฆษณาเฮ้ยนี่จะรูปชั้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นโปรเจกต์ที่พี่ว่าสนุกมากแล้วก็สิ่งเนี้ยก็จบไปฮะวันหนึ่งที่พี่ Facebook มาเปิดในเมืองไทยพี่โชคดีมากพี่ได้ถูกเชิญไปพูดในวันที่เปิด Facebook ในเมืองไทยพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละแต่พี่เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับฝรั่งที่มาฟังให้บอกว่าเนี่ยครั้งหนึ่งเราเคยทำโปรเจกต์นี้ก็บอกพูดตัวเลขเข้าไปนะเขาบอกว่าเฮ้ยนี่คือโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Instagram เคยทำนะมันไม่เคยมีโปรเจกต์ที่ชวนคนมาติดแฮชแท็กแล้วเยอะขนาดนี้กลายเป็น exhibition กลายเป็นแมกกาซีน1 เล่มคือเขาขอกลับไปแบบขอไปเปิดให้ขอเอาไปเล่าให้ที่ headquarter ฟังหน่อยได้ไหมว่ามีสิ่งนี้ประเทศไทยอะไรเงี้ยซึ่งณวันนั้นคนไม่เข้าใจนะแต่ว่าอีก10 ปีผ่านไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากถ้าณวันนี้นะฮะก็ไปเปิด hashtag A Day in Thailand ดูนะพี่ค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือแคมเปญที่มีคนติดแฮชแท็กมากสุดในประเทศไทยโอ้โหพี่ว่าเกินล้านดูเหมือนพี่ก้องจะชอบในการ engage กับผู้อ่านเช่นทุกวันนี้เดอะคลาวก็ยังมีกิจกรรมอย่างนั้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นการพบเจอกันหรือว่าโปสการ์ดก็ยังมีอยู่นะพี่ซึ่งมันเป็น DNA ของอาจจะเป็นตัวพี่ก้องเองที่ติดมาตั้งแต่ทำ A Day อย่างเนี้ยที่ส่งรูปมา A Day in Thailand อะไรต่างๆพี่ก้องชอบอะไรในนั้นนะแล้วค้นพบอะไรกับการที่มีส่วนร่วมของผู้อ่านคือพี่ว่าการทำสื่อกระดาษแมกกาซีนนะฮะมันไม่เหมือนทีวีไม่เหมือนหนังสมมุติว่าถ้าเราทำหนังใช่ไหมครับเราจะเห็นฟีดแบ็กถ้าหนังผีอยากรู้ว่าเวิร์กไม่เวิร์กคุณก็เข้าไปนั่งในโรงของผู้ชมฉากนี้ถ้าคนเขาตกใจเฮ้ยอ๋อสำเร็จทำหนังตลกเฮ้ยเขาขำกับมุกนี้สำเร็จแต่ว่าถ้าเราทำแมกกาซีนน่ะวัดผลยังไงไม่เคยเห็นหน้าคนอ่านว่าอันนี้ที่คมอ่ะเขาได้แบบตรงไหนไม่มีใครมานั่งดูกินกาแฟแล้วโหสำลักเลยใช่มันไม่มีเพราะฉะนั้นการได้เจอผู้อ่านเจอสิ่งที่ประเสริฐมากฮะเจอกันตามงานแล้วก็เขาก็จะเล่าให้เราฟังว่าเฮ้ยเขาชอบตรงนี้เขาได้สิ่งผู้นี้จากเราอะไรครับพี่ก็ชอบการเจอกับผู้อ่านจริงค่ะเดียวกันเขาก็ชอบมาเจอกับคนทำครับพี่ว่าเรื่องตลกเรื่องนึงก็คือตอนที่พี่ทำA Dayมีคนทำการส่งจดหมายส่งโปสการ์ดมาหาหนังสือยุคก่อนบก.เขียนตอบเดือนแรกที่พี่เป็นบก.ฮะพี่ก็ต้องรับเปลี่ยนมาเป็นคนที่ทำหน้าที่ตอบจดหมายเป็นแฟนก็หยิบจดหมายมาตอบก็จะพอเห็นที่ซึ่งก็เยอะมากเนาะสิ่งนึงที่พี่ไม่เข้าใจเลยเว้ยก็คือว่าจดหมายหรือโปสการ์ดส่งเข้ามาหาA Day
พี่ว่า 80-90% น่ะเขียนถึงอเดย์เฮ้ยสวัสดีอเดย์เราไปเที่ยวที่นี่ให้ปิดเทอมว่ะเรามาเที่ยวเกาะช้างเฮ้ยอยากให้นายมาด้วยว่ะเขียนถึงอเดย์ไม่ใช่เขียนถึงคุณก้องอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อย่างนั้นเขียนถึงอเดย์ไม่ได้เขียนถึงบก.ซึ่งกูงงว่ากูเป็นบก.นะเว้ยไม่เขียนหากูวะถ้าไม่เขียนหาอเดย์วะแล้วต้องตอบว่ายังไงเขาไม่เขียนหาเราตอบได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขามองเราเป็นเพื่อนอ่ะก็เป็นเพื่อนกันก็ควรจะเจอกันก็คิดว่าการเจอผู้อ่านน่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับไหนๆกำลังไหลเรื่องอเดย์เลยนะครับหรือฟื้นความทรงจำสมัยเด็กแนวมานะครับขอคุยเรื่องอีกนิดนึงเรื่องวิธีการเลือกหัวข้อแล้วกันครับเมื่อกี้พี่ก้องเกริ่นมาแล้วว่าเล่มที่ชอบ2เล่มเนี่ยมีวิธีการคิดยังไงครับซึ่งเป็นหัวข้อหลักของแต่ละเล่มเราจะเรียกกันว่าเมนคอร์สนะครับมันคิดมาจากอะไรพี่อยู่ๆเรื่องไลฟ์เรื่องชีวิตมาไงอะไรอย่างเงี้ยมันคิดจากอะไรครับแต่ละเดือนจริงๆที่มันมาหลากหลายมากเลยฮะบางพาร์ทจะเป็นความป๊อปที่เราคิดว่าทุกคนชอบอย่างเช่น Dragon Ball ใช่ไหมฮะเล่น pop culture ทั้งหลายแหละ Bakery Music อะไรอย่างเงี้ยนะนั่นก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งก็มาตามวาระเช่นครบรอบอะไรอย่างงี้ป่ะครับโอเคเล่ม Small Room แล้วก็มี TDH อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเล่มธรรมะก็มีธรรมะก็แบบมีคนบอกว่าเฮ้ยทำธรรมะเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ถ้างั้นก็หาแก่นแท้ธรรมะถามคำถาม9ข้อนิมนต์พระนักสอน9รูปของประเทศไทยมาสอนอะไรเงี้ยฮะก็มีเหมือนกันหรือว่าเป็นเล่มที่เกี่ยวกับคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์จ๋าๆก็มีฮะก็ตอนที่น้ำท่วมปี55ท่วมปี54สิ้นหวังมากคือในระหว่างปีมันก็มีเรื่องการเมืองคนก็สิ้นหวังถัดไปปีมีน้ำท่วมคนก็แบบแม่งยังไงต่อวะทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดว่าเฮ้ยถ้างั้นปี55เป็นปีที่พวกเราจะมีความสุขกันแล้วนะจะดีขึ้นถ้าเป็นเล่มอื่นนะก็จะเป็นสวัสดีปี55อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยเป็นคอนเซปต์ว่าทั้งเล่มนั้นน่ะเราจะเป็นสวัสดีปี2525แทนที่เข้าสู่ปีใหม่ฮะแต่ปีใหม่อ่ะคือ2525แล้วทั้งเล่มอ่ะเป็นเรื่องราวคอนเทนต์ภาพทั้งหมดอ่ะจากปี2525ทำยังไงฮะก็คือไปเสิร์ชว่าปี2525เนี่ยเกิดขึ้นบ้างมีพุทธมณฑลเปิดมีสะพานพระราม9พระมันแขวนเปิดเขาทรายเป็นแชมป์ปีพงพีคสุดๆนะฮะคาราบาวออกไปอินไทยแลนด์พี่เบิร์ดออกสบายๆเป็นปีที่เมืองไทยมีแต่เรื่องแบบพีคก็บอกว่าฉะนั้นทุกคนครับนี่คือมกราคมไม่ใช่2555นะครับนี่คือ2525มีความสุขกันแล้วก็เล่าไปว่าปีหน้าเรามีความสุขยังไงบ้างเราเคยมีความสุขกับปีนั้นอย่างไรแล้วตอนท้ายเล่มฮะก็บอกว่าจริงๆแล้วทุกที่คุณจำได้ว่าปี2525เนี่ยมีความพีคสุขมากมายอ่ะจริงๆมีข่าวร้ายเยอะมากเลยนะโศกนาฏกรรมต่างๆนานาเกิดขึ้นเยอะมากซึ่งเป็นข่าวดังนะฮะแต่ณวันนี้ทุกคนลืมหมดแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเวลามันผ่านไปถึงจุดหนึ่งนะฮะเราจะจำแต่เรื่องดีๆครับแล้วก็2554ก็เช่นเดียวกันฮะถ้ามันผ่านไปอ่ะเราก็จะลืมเสียคุณนานเจอแต่เรื่องดีๆเพราะฉะนั้นก็เข้าสู่ปีใหม่กันเหมือนเราพยายามที่จะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงอารมณ์ของสังคมด้วยประมาณนั้นใช่ไหมในฐานะที่เราเป็นสื่อเท่าที่เราจะทำได้และอีกอย่างหลายๆเล่มก็เป็นอินสไปร์ให้หลายๆคนที่ติดตามมาเดย์ค้นพบอย่างเช่นของผมเนี่ยเล่มพี่ต่อเล่มโฆษณาผมก็มีความฝันแล้วก็เบี่ยงเบนเข็มชีวิตมาอยากจะเป็นผู้กำกับโฆษณาก็จากเล่มนั้นนะครับใช่ฮะอย่างเล่มโฆษณาเนี่ยคือพอเราเปลี่ยนคือบก.ยุคแรกยุคพี่โหน่งเนี่ยก็จะเป็นยุคที่ลื่นรมหน่อยจะถูกล้อว่าสายลมแสงแดดสุขนิยมอะไรนะฮะพอเป็นยุคพี่โจวชิราเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยอเดย์จะถูกด่าแบบนั้นไม่ได้ขอเข้มก็จะเป็นยุคที่จริงจังเข้มซีเรียสเพราะว่าพี่โจอยากหนีจากยุคแรกที่คนวิจารณ์แบบหนึ่งก็หนีมาคนก็จะวิจารณ์ว่าโหมันเครียดเลยป่ะวะมันซีเรียสจังว่ามันดาร์กจังวะพี่เป็นคนที่3กูขอหนีพี่โจก็กลับไปหาทางพี่โหน่งก็กลับไปสนุกสนานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะฮะก็คิดว่าเฮ้ยเล่มประกาศตัวเปิดตัวของเราเนี่ยขอเป็นเล่มที่บอกว่ากูเปลี่ยนไปแล้วก็เลยเป็นเล่มเกมโชว์ครับสนุกเว้ยก็ทำเล่มเกมโชว์กันอะไรเงี้ยแล้วก็เล่มที่2คิดว่าเฮ้ยเราสนุกเราครีเอทีฟก็ทำเล่มโฆษณาเป็นเล่มที่2ของสมัยพี่ก้องเลยใช่ครับผมการทำคอลัมน์หลักหรือว่าเมนคอร์สหรือว่าธีมของเราแต่ละเล่มมันมีพื้นที่ประมาณ30 ถึง 60 หน้าก็คือเหมือนเล่มนึงนั่นแหละมันต้องเข้าไปคลุกกับมันทุกๆเดือนเนาะแบบทีซิสเลยฮะแล้วก็เรามีโจทย์ว่าเราจะไม่ทำให้คนที่ เพิ่งรู้จักชื่นชมแต่ว่าจะทำให้คนในวงการนั้นชื่นชมเช่นสมมติทำเล่มโฆษณาใช่ไหมฮะเราจะไม่ทำให้เด็กมหาลัยที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพี่ผมมาอ่านแล้วผมอยากทำครีเอทีฟเลยเราคิดว่าคำพูดนี้ก็ดีแต่ไม่เท่าไหร่ถ้าคนในวงการโฆษณาเดินมาบอกว่าเฮ้ยน้องแม่งเจ๋งว่ะน้องแม่งเข้าใจน้องรู้จริงว่ะใช่เอามาเก็บมาทุกมุมแต่อยากถึงจุดนั้นมากกว่าต้องทำงานบ้านหนัก
ภายในเวลา1 เดือนแล้วพี่ต้องเป็นหลายอาชีพมากเลยนะครับ ใช่ ในการทำแต่ละเล่มเนี่ยแล้วบางเดือนแม่งเป็นเรื่องมวยไทยอ่ะนั่นสิฮะต้องเข้าสนามมวยกันอ่ะ ก็ไปดูมวยไทยกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเลยเป็นทักษะชีวิตที่ติดตัวมาถึงทุกวันนี้ฮะ1คือยังได้ความรู้พวกนั้นกลับมาใช้2คือการเข้าใจบางเรื่องด้วยความรวดเร็วภายในเวลาอันสั้นต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ให้ได้ก็ยังเป็นสิ่งที่ยังได้ใช้อยู่ครับจากอเดเปลี่ยนมาเป็นเดอะคลาวด์ยุคเปลี่ยนผ่านของดิจิตอลเรียกว่าอย่างไรครับจากสิ่งพิมพ์กลายมาเป็นดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับพอสิ่งพิมพ์มันเริ่มถูกท้าทายโดยสื่อออนไลน์ก่อนเช่นเพจเกิดขึ้นมากมายเริ่มมีเว็บคอนเทนต์เกิดขึ้นนะฮะยอดขายก็เริ่มลดลงเริ่มถอยลงเพราะฉะนั้นสื่อสิ่งพิมพ์ส่วนมากก็ต้องเปิดออนไลน์ของตัวเองอเดก็มีอเดออนไลน์ทุกเจ้าก็มีกันแล้วนะฮะพอถึงจุดนั้นน่ะมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ในอเดเองมีการเปลี่ยนแปลงมีทีมที่คิดว่าอยากแยกออกไปทำสิ่งต่างๆนานานะครับก็จะมีทีมหลักเลยก็คือเป็นทีมพี่โหน่งเนี่ยแยกไปทำเดอะสแตนดาร์ดตอนนั้นก็จะบอกว่าเอาไปทำสำนักข่าวยังไม่มีชื่อเนาะมีอเดเดิมอยู่แล้วก็อยากมีทีมนึงยกออกไปทำสำนักข่าวคำถามคือแล้วพี่เอาไงอยู่อเดต่อหรือไปทำสำนักข่าวก็เพราะว่าเฮ้ยไม่ได้อยากอยู่ต่อมันก็อิ่มตัวเหมือนกันเนาะไม่ได้อยากทำสิ่งนี้ต่อแล้ว10 กว่าปีไหมพี่เป็นบก17 ปีครับแล้วข้อจำกัดของอเดคืออเดอ่ะมันคุยกับวัยรุ่นมาส่วนใหญ่ครับแล้วก็ทำให้เราพูดได้แค่บางเรื่องเนาะแล้วก็พอวันที่เราโตขึ้นนะฮะเราก็อยากพูดอีกหลายๆเรื่องแต่อเดอาจจะพูดในนั้นไม่ได้ก็เรื่องหนึ่งฟันคือก็ไม่ได้อยากไปทำข่าวไม่ได้อยากทำข่าวรายวันเพราะฉะนั้นเราก็คือไม่อยู่ต่อไม่ไปเดอะสแตนดาร์ดงั้นก็ทำของตัวเองดีกว่าแล้วก็เลยชวนคุณช้างน้อยนะครับช้างน้อยคุณชอนนิทยาซึ่งตอนนั้นก็เป็นคนที่ดูทีมเรื่องทั้งเซลล์ทั้งมาร์เก็ตติ้งทั้งอีเวนต์ของอเดทำอเดไบเฟสมาด้วยกันว่าเฮ้ยช้างเราเปิดของเราเองกันไหมส่วนว่าจะทำอะไรยังไม่รู้ก็ใช้เวลาคิดประมาณเดือนนึงนะฮะเร็วมากเนาะเจอพื้นที่ว่างที่เราอยากจะทำก็คือว่ามีสิ่งเนี้ยที่เป็นเดอะคลาวด์ก็เลยเลือกที่จะออกมาทำเองครับเลือกพาร์ทเนอร์ก่อนที่จะมีคอนเซ็ปต์ The Cloud เกิดขึ้นอีกแล้วฮะใช่ครับก็คือต้องคิดว่าถ้าออกมาแล้วอ่ะมีใครอยู่ในทีมกันบ้างวะแล้วมันจะมีใครจะมาขายโฆษณาให้เราวะน้องๆในทีมมันจะเป็นใครกันวะแล้ว The Cloud คอนเซ็ปต์มันเกิดขึ้นมาได้ไงครับอยู่ๆก็เป็นเมฆก้อนนี้เกิดขึ้นมาก่อตัวจากอะไรจริงๆแล้วพี่ในชีวิตที่ผ่านมานะฮะพี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดสื่อใหม่ก็คือตอนทำอเดก็มีเล่มนู้นเล่มนี้ใช่ไหมก็ได้เห็นว่าเขาทำยังไงกันนะฮะซึ่งจริงๆการเปิดหัวใหม่มันไม่ได้ยากมากครับก็วิธีการก็แค่เริ่มต้นถามว่าคุณจะไปอยู่ในหมวดไหนเลือกหมวดก่อนหมวดบันเทิงหมวดผู้หญิงหมวดข่าวหมวดอะไรก็แล้วแต่ซึ่งการเลือกหมวดเนี่ยมันจะบอกว่าคู่แข่งเราเยอะหรือเปล่าเนาะสปอนเซอร์เยอะน้อยแค่ไหนดุเดือดแค่ไหนแต่พอได้หมวดปั๊บที่เหลือก็จะง่ายแล้วก็รู้ว่าต้องทำให้สปอนเซอร์เขาชอบทำให้ผู้อ่านชอบแข่งกับคู่แข่งได้แล้วก็พอได้หมวดเสร็จปั๊บก็คิดว่าอาจจากหมวดนั้นทำซอยย่อยลงไปสิถ้าคุณทำเรื่องหมวดบ้านในบ้านมีอะไรบ้างมีเจ้าของบ้านมีสถาปนิกมีอินทีเรียมีสวนก็ทำค้นหาแล้วก็ทำไปหาคนมาเขียนจบไม่ได้ยากแต่ว่า The Cloud อ่ะไม่ได้อยากเริ่มแบบนั้นคือทุกคนนะฮะยกมาจากอเดในยุคแรกนะฮะยกมาจากอเดหลายๆคนทำงานมา3 ปีบางคนทำงานมา5 ปีบางคนอยู่มา10 ปีพี่อยู่มา17 ปีการที่คนทำงานที่หนักและเหนื่อยแต่ยังไม่เปลี่ยนอาชีพอะครับยังอยู่กับอาชีพเดิมได้เป็น10 ปีอะแปลว่ามีอะไรบางอย่างที่มันยังดึงเขาเอาไว้ได้เช่นเงินใช่คิดว่าเป็นไปได้อันหนึ่งคือเงินหรืออื่นๆเพราะฉะนั้น The Cloud ก็เริ่มต้นจากการตั้งคำถามกับทั้งทีมนะฮะถามทีละคนว่าอะไรคือความสุขจากการทำสื่อของคุณที่จะทำให้คุณไม่เปลี่ยนอาชีพซึ่งในระหว่างทางก็จะเห็นน้องบางคนก็ออกจากวงการกันไปใช่ไหมฮะไอ้พวกที่ยังอยู่อ่ะอะไรความสุขของคุณซึ่งอาจตอบว่าเงินก็ได้แต่ผมก็ตอบว่าเฮ้ยพี่เพราะว่า1ผมได้อยู่ท่ามกลางสิ่งที่มันใหม่สุดเสมอของวงการได้ดูก่อนใครหรือได้สัมภาษณ์ใครก็ได้เลยบอกว่าเฮ้ยได้ทำคอนเทนต์นี้มันเปลี่ยนชีวิตคนได้เขียนถึงร้านนี้แม่งร้านแตกอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขหลากหลายรูปแบบพี่คิดว่า The Cloud เป็นอะไรก็ได้แต่ยังทำให้ทุกคนมีความสุขแบบเดิมอยู่ซึ่งมันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเกิดว่า The Cloud เท่คอนเซปต์เก๋ล้ำสมัยอินเตอร์ทุกคนได้สูญเสียความสุขที่ตัวเองเคยมีมันจะไม่ตอบโจทย์พนักงานและทีมงานและพี่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็แบบทำอะไรก็ได้อันนี้คือเรื่องที่1นะแต่ต้องเก็บมูดนี้เอาไว้ให้ได้ดังนั้น The Cloud ก็จึงเป็นแบบที่จะไม่รีไรต์ใครเพราะว่าถ้ารีไรต์ปั๊บไอ้นี่ก็ไม่ได้สัมภาษณ์คนแล้วดิวะหรือเราจะไม่ทำแบบเป็นเชิง current หรือข่าวเพราะว่ามันก็เป็นข่าวที่ทุกคนเขาก็มีแล้วเขียนไปก็ไม่ได้เกิด impact อะไรนี่หว่าก็คือจะเป็น original content ที่เราไปเอามาเองไปเขียนเองไปคุยเองอันที่1อันที่2คือแล้วเขาได้รูปแบบแล้วเนื้อหาทำอะไรวะ
ก็กลับมาบอกว่าพวกเราก็เป็นนักเล่าเรื่องอยู่กันมาในวงการกันมา10 ปีก็มีคนมาชวนให้เราเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เหมือนที่เรายูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์เฮ้ยฝากเล่าเรื่องนี้หน่อยสิคุณเล่าเรื่องเก่งจังมันก็มาถึงคำถามที่ว่าเราจะเล่าเรื่องทุกเรื่องไปอีกนานแค่ไหนวะเราจะเล่าเรื่องที่เราก็ไม่ได้อินที่เราก็อาจจะไม่ได้ชอบไปอีกนานแค่ไหนวะจะดีไหมถ้าเราจะใช้ทักษะที่เรามีเล่าเฉพาะเรื่องที่เราเชื่อจริงๆเท่านั้นอะไรที่เราไม่เชื่อไม่อินก็ไม่ต้องเสียพลังไปเล่าก็กลับมาถามคำถามทั้งโต๊ะอีกทีคุณเชื่อเรื่องอะไรที่ถ้าคุณจะใช้เวลานับจากในทั้งชีวิตเพื่อเล่าเรื่องเนี้ยคุณจะมีความสุขกับมันคุณหมีจิตรนรงค์ก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากเล่าเรื่องร้านอาหารที่มาจากวัตถุดิบที่ดีสูตรที่ดีที่ตั้งใจทำพี่ผมไม่อยากเล่าเรื่องที่ร้านอาหารที่สวยน่าไปเช็คอินแล้วโคตรผิดจากวัตถุประสงค์ของร้านอาหารหรือคาเฟ่เลยครับมาทำออนไลน์มาก่อนสิ่งที่เคยทำหมดแล้วนะฮะไม่ใช่ไม่เคยทำหมดแล้วฮะแล้วคนยอดเยอะมากก็ถามว่าเสียดายยอดไหมก็เสียดายแต่ว่าไม่ได้อยากทำระยะยาวฉะนั้นทุกคนอยากทำอะไรบ้างก็มากองกันคำถามถัดมาคือแล้วมันจะเรียกไอ้สื่อนี้ว่าอะไรวะประเภทไหนวะมันมาหลากหลายขนาดนี้ก็บทเรียนจากอเดย์ครับก็คือว่าไม่ต้องมีหมวดก็ได้เพราะหมวดอเดย์เขาเรียกว่าหมวดอเดย์แล้วก็คนที่มาทีหลังก็จะเป็นสื่อหมวดอเดย์ไปเนาะครับคือณวันนั้นยังหาคำจำกัดความของหมวดของเราไม่เจอแต่เรารู้ว่าเดี๋ยววันนึงถ้าเราทำได้ดีเดี๋ยวทุกคนจะเรียกว่าเป็นหมวดแบบThe Cloudโอ้โหโคตรเท่เลยพี่เราคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็แต่ว่าเวลาไปหาเอเจนซี่โฆษณาตอบแบบนั้นไม่ได้มันดูอินดี้ไปคุณเป็นแนวไหนสายไหนสายThe Cloud ครับมันตอบแบบไม่ได้เราก็เลยใช้วิธีการว่าทั้งนั้นต้องหาคำ1คำมาครอบมันให้ได้แต่มันหาคำนั้นไม่เจอฮะก็เลยเป็นใช้3คำที่คิดว่าน่าจะครอบคลุมได้หมดนะฮะวันนั้นก็เลยเป็นบอกว่าเป็นlocal creative culture better living เห็นในเว็บไซต์ของ The Cloud ยังให้คำจำกัดความในช่อง About Us นะครับที่บอกว่า Magazine on Cloud ที่นำเสนอด้วยวิธีคิดเสน่ห์และพลังแบบนิตยสารเหมือนพี่ก้องยังมีความผูกพันกับคำว่านิตยสารอยู่มันคืออะไรครับพี่ที่เราดึงมาแล้วยังจะใช้คำว่าแบบนิตยสารนะคือตอนที่เรายังเด็กๆกันอยู่วันนี้20 ปีก่อนนะครับเราเป็นแฟนนิตยสารหลายๆเล่มอาจจะไม่ใช่แค่เดย์อีกมากมายฮะคือเรามีคอลัมน์ประจำซื้อมา1เล่มไม่มีใครหรอกครับที่อ่านทีละหน้าไปเนาะเรามุ่งเป้าไปคอลัมน์นั้นก่อนเราจะรู้ว่ามันอยู่ตัวไหนของเล่มมันอยู่หน้าซ้ายหรือมันอยู่หน้าขวาคือต่อให้คุณปิดชื่อคอลัมน์ปิดชื่อคนเขียนคุณอ่านคุณก็รู้ว่านี่คือคอลัมน์โปรดของเราอยากส่งข้อความไปหาเขาอยากอะไรเงี้ยนี่คือความเป็นสิ่งนั้นนะฮะแต่สิ่งนั้นมันหายไปตอนที่ออนไลน์มันมาครับยุคออนไลน์ยุคแรกเนี่ยมันเป็นข่าวมันเป็นฟีดที่ทุกคนต้องสั้นกระชับเร็วเขียนแบบกลางๆไม่เหลือลีลาสมบัติสำนวนให้รู้ว่าใครเขียนแต่เรารู้สึกว่ามันต้องมีคนอีกกลุ่มนึงที่ยังโหยหาความรู้สึกของแมกกาซีนที่มีสไตล์บางอย่างอยู่เราก็เลยเอาสิ่งนั้นมาให้อ่านกันแบบออนไลน์เดี๋ยวเขาก็เลยพยายามเขียนแบบให้มีลีลามีเลเยอร์การจัดหน้าที่ไม่เหมือนกันมีภาพถ่ายที่คนละสไตล์กันในแต่ละคอลัมน์แล้วก็เขียนแบบแมกกาซีนคือไม่ใช่แค่ฟีดแต่ว่าอาจจะยาวหน่อยซึ่ง The Cloud ไม่ได้อยากยาวนะฮะแต่ว่า The Cloud แค่คิดว่าเราสามารถเล่าเรื่องอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องสั้นก็ได้ณเวลานั้นที่มันใหม่ๆพี่ก็มองเห็นความขาดของสื่อออนไลน์กับนิตยสารได้ขนาดนั้นเลยนะซึ่งอเดย์ครับมันดังมากจำนั้นเปิดตัวมาแล้วมันดังมากแล้วก็มีคนจำนวนมากครับพยายามเปิดหนังสือแมกกาซีนอินดิเพนเดนต์สื่ออินดี้ฮะตามอเดย์แล้วก็เจ๊งกันเป็นแถวเลยครับแล้วก็คิดว่าอ้าวทำไมพี่โหน่งวงธนงบอกว่าให้ทำตามฝันอยากทำก็ทำแล้วทำไมทำแล้วมันเจ๊งไม่เหมือนอเดย์คำตอบมันง่ายมากเลยครับพี่โหน่งเขาเป็นบรรณาธิการบริหารมา10 กว่าปีครับก็เป็นบก. GM บก. Image แต่เขาอยู่ในวงการมาครับเขารู้ว่าคนอ่านตรงไหนรู้ว่าเงินสปอนเซอร์อยู่ตรงไหนครับเขาทำด้วยความรู้พี่ก็เช่นเดียวกันพี่ทำสื่อมาพี่บก. มา17 ปีครับพี่รู้เพราะฉะนั้น The Cloud มันก็ไม่ได้เริ่มแบบเด็กที่ไม่เคยทำอ่ะแต่มันมีประสบการณ์ของทำสื่อมาวันที่เราไปพรีเซนต์โปรเจกต์แรกครับเป็นลูกค้าเขาเชื่อไมโลแล้วกันนะฮะเป็นเครื่องดื่มที่จะทำ editorial 6 ชิ้นสัมภาษณ์คน6 คนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไปพรีเซนต์ว่าเฮ้ยอยากทำนี่แล้วก็ตามสูตรนะฮะเขาก็ถามว่าคุณเรทเท่าไหร่ก็ให้ราคาไปแล้วก็ถามคำถามถัดมาว่าเพจคุณมีคนติดตามเท่าไหร่0 คนยังไม่ได้เปิดเพจเลยครับก็คือวันนั้นน่ะเว็บมันยังไม่ได้เริ่มโคตรมั่นหน้าเลยนะไปในห้องประชุมแล้วก็แบบว่านี่แหละครับ0 คนแล้วก็ตั้งราคาเท่านี้เว้ยคนก็งงในห้องก็งงผ่านเอเจนซี่มีลูกค้าตรงมากมาก็งงว่าเคยแม่งอะไรวะมูลค่าทั้งหมดก้อนนั้นก็แพงมากนะครับสุดท้ายเขาซื้อครับเพราะว่าพี่ก็สงสัยว่าแล้วคือเวลาผ่านไปก็ได้คำตอบมาฮะว่า
คนที่อยู่ในกระบวนการนั้นเขามีความเห็นว่าถ้าอยากได้ยอดอะฮะมีเงินก็ซื้อบูสต์โพสได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเงินคุณก็มียอดได้แต่คุณมีเงินคุณอาจจะซื้อคอนเทนต์ที่ดีไม่ได้ครับถ้ามีคน1คนที่สามารถเขียนคอนเทนต์ของคุณที่ดีได้แปลว่าเฮ้ยเขาเห็นว่าเขาเห็นคุณค่าของการทำคอนเทนต์ที่ประณีตแล้วเขาก็ซัพพอร์ตมาเพราะฉะนั้นพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนเข้าใจเราเว้ยซึ่งทั้งวงการไม่ต้อง 100% ก็ได้มีสักแบบ 20% แล้วก็อยู่ได้แล้วพี่ก้องมักจะพูดในหลายๆสื่ออยู่เรื่อยๆผมติดตามฟังอยู่ก็คือว่าไม่ค่อยได้สนใจเรื่องตัวเลขเท่าไหร่โอเคมีผลบ้างแหละแต่ว่าเอาความภูมิใจเอาคุณภาพของเนื้อหาเป็นหลักอยากให้แชร์ความคิดนี้อีกสักครั้งครับผมคืออย่างแรกเลยนะฮะโลกนี้ไม่ใช่โลกที่มีสีขาวกับสีดำครับเช่นยอดวิวเยอะคือคอนเทนต์สามัญยอดวิวน้อยคือเทพไม่ใช่แบบนั้นทุกคนอยู่โลกสีเทานะเช่นเดียวกันฮะถ้าคุณภาพเยอะก็ดีคุณภาพกลางๆมันก็โอเคนี่คือโลกสีเทานะฮะแต่ว่าแค่เราไม่อยากให้การทำคอนเทนต์ถูกตัดสินโดยตัวเลขเพียงอย่างเดียวถามว่าทำไมล่ะก็ทุกวันนี้เวลาคุณแจกรางวัลโนเบลนะฮะคุณแจกออสการ์กันนะคุณก็ไม่ได้ดูเลขยอดวิวป่ะวะหรือแจกโนเบลคนนี้เพราะว่าคนนี้เขา follow เยอะๆให้โนเบลดีกว่าด้วยตัวงานไม่ใช่เหรอฮะแล้วทำไมพอตัดสินสื่อถึงตัดสินจากยอดล่ะไม่ดูที่ตัวเนื้องานมันล่ะครับนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงคือยอดทั้งหมดอะมันเป็นอัลกอริทึมนะฮะ TikTok Facebook คือสื่อมีเดียแพลตฟอร์มทั้งหลายแหล่นะฮะเราควบคุมไม่ได้ควบคุมน้อยๆแล้วกันนะฮะน้อยๆแต่ว่าคอนเทนต์เราควบคุมได้ครับคือเพราะฉะนั้นเราทำสิ่งที่เราควบคุมได้ให้ได้ดีแล้วก็เวลาผ่านไปก็เหมือนที่ทุกสัปดาห์เรามีการประชุมเปิดเล่มแล้วก็เอาตัวเลขมาดูกันนะว่าเฮ้ยยอดนี้ได้เท่าไหร่อ่ะโอ้ยเท่านี้โอ้ยดีของพี่ก็แบบโอ้โหพี่เท่านี้แน่ดีมากนี่เอาแล้ว50,000 วิว100,000 วิวเว้ยคนก็แบบเฮ้ยดีว่ะแต่เดือนหน้าก็ลืมนะฮะแต่งานเขียนหรือว่าวิดีโอก็แล้วที่เราทำนะฮะแล้วมีคนบอกว่าเคยมันเปลี่ยนชีวิตเขาว่ะทำให้เขาได้โอกาสอะไรบางอย่างทำให้จากที่ไม่เคยมีคนเห็นมีคนมาซัพพอร์ตมีคนมานู่นที่นั่นไอ้คำชมพวกนี้ฮะอยู่กับเราทั้งชีวิตอันนี้จำตลอดแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณจะเลือกทำสิ่งที่สัปดาห์หน้าคุณก็ลืมหรือทำสิ่งที่จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตล่ะThe Cloud ก็เลยพยายามจะทำให้คอนเทนต์มีคุณค่าครับครับพี่ก้องใช้วิธีอธิบายอย่างนี้ให้กับลูกค้าหรือเอเจนซี่ยังไงฮะหรือว่าแบบนี้เลยแบบที่พูดกับผมเมื่อกี้เลยถ้าเป็นน้องๆในทีมจะเล่าแบบนี้แต่ถ้าเป็นคุณเอเจนซี่อาจต้องพูดอีกแบบนึงนะฮะสิ่งที่ลูกค้าต้องการก็คือว่าต้องการให้เนื้อหาของเขาไปถึงผู้คนที่ถูกต้องและเยอะๆวิธีการเป็นอะไรก็ได้ถูกไหมฮะถ้าได้เป้าหมายนั้นเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับโอเคถ้าคุณเลือกวิธีการนี้เราจะบอกว่าแต่ว่าแฟนๆ The Cloud เขาอาจจะไม่ได้ชอบนะครับพี่ทำได้แต่เขาอาจจะไม่ได้อยากแชร์นะครับพี่ช่องทางอื่นอาจจะเหมาะกว่าตรงกว่าหรือเปล่าแต่ถ้าเป็น The Cloud ผมว่าแบบนี้ตรงกลุ่มพี่แล้วก็นี่ไงครับผมให้เปิดให้ดูว่าเราเคยทำแบบนี้1 2 3 4โอ้โหฟีดแบ็กโคตรดีเลยพี่ครับแบบนี้ไหมครับหลักการในการรับลูกค้ารับงานของ The Cloud เป็นไงบ้างครับพี่เนื่องจากเราก็เป็นประสบการณ์การทำงานสื่อกันมานานนะฮะแล้วก็สิ่งที่เป็นคอนฟลิกต์ระหว่างทีมทำเนื้อหากับลูกค้าตลอดการเลยหรือเรียกว่า advertorial เนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของการปรับแก้งานกันก็หลายๆครั้งก็คือผู้ลงโฆษณาหรือผู้ลูกค้าเนี่ยแหละก็มีสิ่งที่อยากพูดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นงานเขียนเนี่ยมันแก้ง่ายใครๆก็แก้ได้ยุคนี้แก้วิดีโอก็แก้ง่ายเหมือนกันมีความรู้สามารถสั่งตัดเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วสิ่งที่มักจะเจอคือว่าเขาแก้จนเป็นงานที่เขาได้พูดทุกอย่างครบถ้วนมีคีย์เวิร์ด30 ครั้งอะไรเงี้ยซึ่งมันเบี่ยงกันจริงๆนะครับแต่ว่าเขานับคีย์เวิร์ด30 ครั้งอะไรอย่างงี้เลยครับพี่เคยลองนับดูว่าเขาแก้แล้วมีคำนั้นอ่ะทั้งชิ้นมีอยู่30 ครั้งอะไรโอ้โหครับพอแก้ออกมาแล้วครับเขาแฮปปี้เฮ้ยแบรนด์โอเคฉันได้พูดสิ่งที่ฉันอยากพูดแต่ว่าคนทำที่เป็นนักเขียนหรือวิดีโอแล้วแต่ก็จะบอกว่าขออนุญาตผมเอาชื่อออกได้ไหมครับอย่าใส่ชื่อผมเลยนะครับเพราะว่าผมเขินมากถ้าจะบอกว่าผมเขียนสิ่งนี้เพราะว่ามันไม่เป็นไปตามหลักการเขียนที่ดีหรือการทำวิดีโอที่ดีซึ่งเราเห็นสิ่งนี้มาตลอดและเราไม่อยากให้เกิดสิ่งนั้นครับงานที่ลูกค้าบอกว่าดีแต่คนทำยังไม่ภูมิใจคนทำไม่กล้าบอกว่าฉันทำมันจะเป็นงานที่ดีได้ยังไงครับก็แค่เอาความคิดเนี้ยไปบอกทีมงานแล้วบอกลูกค้าว่าถ้าจะทำงานร่วมกันผมว่ามีกฎ3 ข้อนะครับ1คือผมภูมิใจกับงานชิ้นนี้ถ้าผมทำนะโจทย์เนี้ยผมทำแล้วผมจะภูมิใจกับมัน2คนอ่านต้องชอบ
ถ้าคนอ่านไม่ชอบก็ไม่มียอดต่อให้มีคีย์เวิร์ด30 คำแต่ไม่รู้เขาไม่ชอบถ้าเขาไม่ชอบมันก็ไม่มียอดนะฮะฉะนั้นคนอ่านต้องชอบก่อนเดี๋ยวคาลงบทความวันละ3 ชิ้นเนาะครับเฮ้ยอยู่คาวอยู่ได้ยังไงวะไม่เห็นมีแอดเลยก็บางวันทั้ง3 ชิ้นนั่นแอดหมดเลยครับเราแค่ไม่รู้ว่าเราว่าคือแอดใช่ชอบคุณชอบมันพอคุณชอบมันก็ไม่ใช่แอดแล้วก็แชร์กันต่อมากมายเคยมีเรื่องตลกครับก็คอนโดเจ้าหนึ่งทำคอนเทนต์กับเราเว้ยแล้วมันก็ดีมากจนคอนโดอีกเจ้าหนึ่งเอาไปแชร์เว้ยโดยที่เขาไม่รู้ว่ามันแอดของตัวอีกเจ้าหนึ่งก็คือทำดีมากอะไรเงี้ยครับอาจจะอ่านเร็วๆนะเอาไปแชร์อะไรเงี้ยตอบโจทย์แฟนๆเรานะฮะแล้วก็ข้อ3ฮะกลับไปตอบโจทย์แบรนด์ตอบโจทย์เราตอบโจทย์ผู้อ่านเราไม่ตอบโจทย์แบรนด์ก็ลงโฆษณากับเราทำไมฉะนั้นถ้ามันถึงพร้อม3ด้านที่มันพร้อมกันนะก็จะรับมีงานอะไรหรือหัวข้ออะไรคอนเทนต์อะไรที่เดอะคลาวจะไม่ยุ่งไหมฮะการเมืองครับเดอะคลาวมีจุดยืนชัดเจนว่าเราจะไม่รับเงินจากการเมืองครับจากพรรคการเมืองถามว่าสัมภาษณ์ไหมโคตรยินดีหรือมีคนบอกว่าเฮ้ยเดอะคลาวสัมภาษณ์ลุงตู่มาตอบเป็นนายกอะเอาดิบิ๊กป้อมก็อยากคุยโคตรอยากคุยเลยครับก็เหมือนกันฮะคือเราถามเขาตอบคนอ่านตัดสินคนดูตัดสินนี่คลาสสิกมากๆโคตรอยากทำสัมภาษณ์ได้ทุกคนทุกกลุ่มไม่ปัญหาแต่จะไม่มีการจ้างเกิดขึ้นก็ขอไม่รับเงินเท่านั้นเองก็คือถ้ามีอีกสักอันนึงนะฮะเป็นแนวคิดที่ตรงข้ามกับความเชื่อเราอะค่ะเช่นถ้าเราเชื่อเรื่องอาหารที่ดีอะไรก็ตามที่มันตรงข้ามกับสิ่งนั้นนะครับเราก็จะไม่รับเพราะว่าแล้วเรากลับไปทำงานกับเชฟของพวกเราอะเชฟท้องถิ่นเชฟที่พูดเรื่องอาหารดีๆมองหน้ากันยังไงวะถ้าเรารับสิ่งนี้ครับถ้ากำลังสนุกพี่ขอเล่าอีกเรื่องนึงได้ไหมครับยินดีเลยพี่อยากฟังสิ่งนี้หามารู้ได้ยังไงฮะอเดสอนการทำสื่อบนกระดาษมันก็ไม่รู้ก็เขียนน่ะแล้วเคยมีจดหมายจากผู้อ่านมาด่าจดหมายคำชมเนี่ยไม่ค่อยส่งผลอะไรกับเราเท่าไหร่หรอกมันก็ยิ้มแต่ไอ้อันด่าเนี่ยโหการที่คนหนึ่งคนนะเว้ยเขียนจดหมายตั้งใจเขียนซื้อซองติดสแตมป์แล้วส่งมาเขาตั้งใจมากนะฮะอเดมีคนรับชื่อขอเปลี่ยนก็เปลี่ยนสิ่งต่างๆให้มันสนุกขึ้นแล้วก็มีคนบอกว่าอยากขอเปลี่ยนคนทหารรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่ขึงขังและจริงจังเนี่ยให้มันสนุกขึ้นให้เปลี่ยนเป็นซิโก้ตีลังกาได้ไหมก็ลงสิก็ขำดีเว้ยมีคนเขียนจดหมายมาถามว่าคุณรู้เปล่าว่าคนบทนั้นเป็นใครซึ่งโอเคไม่สำคัญว่ามันเป็นใครแต่ว่ากูไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยว่ะว่าเฮ้ยบางอย่างมีคุณค่าของมันอยู่ครับนั่นคือเรื่องนึงแต่อีกเรื่องนึงที่สอนสุดๆเลยฮะคือเล่มมหาวิทยาลัยฮะครับออกตอนเดือนพฤษภาคมจ้างบอกเป็นคุณฮิวโก้เนาะครับตอนนั้นน่ะยุคนั้นนะฮะการสอบไม่ติด entrance ไม่ติดเข้ามหาลัยไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เข้ามหาลัยรัฐไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่การเรียนเอกชนเป็นเรื่องที่ต้องเขินๆหน่อยนะเด็กก็คิดว่าชีวิตแม่งล่มสลายแล้วจากการเรียนเอกชนเราก็ไม่คิดอะไรฮะเราแค่บอกว่าเฮ้ยการเข้ามหาลัยไม่ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เว้ยชีวิตสำเร็จหรือไม่สำเร็จอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเข้ามหาลัยรัฐไม่ได้แต่ปกติเป็นคุณฮิวโก้ซึ่งไม่เรียนมหาลัยเลือกที่จะไม่เรียนแต่ว่า success ข้างในก็เป็นแบบเนี้ยมากมายเพื่อจะเชียร์อัพเด็กๆว่าเฮ้ยคุณโอเคมีหลายทางเลือกพี่ภูมิใจกับมันมากนะครับโคตรภูมิใจเลยแล้วก็ในระหว่างเล่มนั้นตอนทำเล่มนั้นก็ได้เจอผู้คนมากมายก็เอาคอนเซ็ปต์นี้ไปเล่าอาจารย์มหาลัยเนาะสัมภาษณ์เขาบ้างเลยก็บอกคอนเซ็ปต์นี้ก็ดีนะครับแต่ขอโทษทีเดียวฮะถ้าเกิดว่าเด็กมหาลัยที่ยังเรียนมหาลัยอยู่อ่านเมสเสจนี้แล้วพบว่าอ้าวไม่ต้องเรียนจบมหาลัยก็มีชีวิตที่ดีได้หรอแล้วเขาไปลาออกคุณจะรับผิดชอบยังไงครับเฮ้ยเราไม่เคยคิดเลยว่ะเราก็เลยกลับมาว่าเขียนให้รัดกุมกันแล้วกันว่าเฮ้ยจบมหาลัยก็ดีก็ดีแล้วแต่ไม่จบโลกไม่ได้ถล่มทุกเรื่องเราจึงระวังเสมอว่าเฮ้ยเรากำลังสื่อสารทัศนคติที่ผิดพลาดให้กับผู้คนหรือเปล่าเอาจริงนะทุกวันนี้พี่รู้สึกว่าเขียนชื่อสะกดชื่อคนผิดอ่ะหรือเขียนปีพศผิดอ่ะสำหรับพี่อ่ะไม่มีใครตายเว้ยครับแต่ว่าการใส่ attitude ที่ผิดพลาดให้กับผู้คนน่ะพี่ว่ามีคนตายเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตรวจสอบอะไรบางอย่างของสื่อของคุณก่อนเอาปล่อยออกไปฮะเช็คไอ้พวกนี้ด้วยแต่ว่าตัวส่วนสำคัญนะครับข้อมูลสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับแต่ว่าเช็คไอ้เรื่อง attitude ดีๆครับนอกจากมีพิสูจน์อักษรควรจะมีพิสูจน์ attitude บก.ต้องทำหน้าที่นั้นได้ดีครับอีกหนึ่งอย่างที่พี่ก้องพูดตลอดเรื่องของการใส่ใจเรื่องของ impact ของสื่อและก็เหมือนกับเป็นหัวใจในการทำงานทำสื่อทุกวันนี้ด้วยเพราะว่า
พี่ก้องเห็นว่ามันส่งผลอะไรกระทบต่อความคิดกระทบต่อความรู้สึกของใครอีกหลายอย่างเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้กับพี่ก้องเหรอครับที่สื่อมันเปลี่ยนชีวิตพี่อะไรเงี้ยอเดกนะฮะคือโคตรโชคดีเลยฮะอเดกเป็นโรงเรียนเป็นห้องทดลองที่ทำให้บอกเราว่าเป็นอย่างเงี้ยคือเราเป็นเด็กที่ไม่เคยเรียนสื่อมวลชนเราไม่เข้าใจมันใช่ไหมฮะเราเคยคิดว่าเราอยากทำหนังสือทำแมกกาซีนให้มีพลังเหมือนทีวีแชมเปี้ยนแล้วก็อาจจะโชคดีที่เคยทำบางเล่มแล้วแบบเฮ้ยมันพีคแต่เล่มนึงที่เราคิดว่ามันบอกเราชัดๆเลยฮะคือเล่มธรรมะนึกภาพทำเรื่องธรรมะว่าธรรมะคืออะไรกันแน่นะฮะให้เด็กมหาลัยอ่านไอ้พวกขบถธรรมะกับอเดนี่มันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับวัยรุ่นน่ะยุคนั้นน่ะพี่เป็นคนที่แบบชอบพูดว่าพี่ไม่มีศาสนาเว้ยเพราะมันเท่ดูขบถด้วยศาสนามันเรื่องพิธีกรรมงมงายพี่ไปที่เขตนะครับสำนักงานเขตพี่ไปเปลี่ยนประชาชนนะฮะเอาศาสนาออกจากประชาชนนะฮะขีดว่ามีศาสนาไปเพื่อการนั้นเลยใช่เพราะว่าเฮ้ยไม่ศาสนามันแบบไม่สำคัญเว้ยพอมาทำเล่มนั้นเว้ยแล้วเข้าใจว่าจริงๆศาสนาพุทธอะสอนอะไรแล้วแบบโหแม่งเยี่ยอิมแพคเราว่ะจากการตอบคำถามง่ายๆแล้วก็เข้าใจหลายๆเรื่องนะฮะคำถาม9ข้อคลาสสิกง่ายๆเช่นนรกสวรรค์คืออะไรฮะพระเครื่องที่เราห้อยเป็นพุทธหรือเป็นไสยศาสตร์พระพุทธเจ้ามีจริงไหมอะไรเงี้ยคำถามพวกนี้ฮะแล้วก็พอทำจบแล้วมันจบใช่ไหมฮะอย่างแรกที่พี่ทำนะพี่กลับไปเขตอีกครั้งหนึ่งฮะขอเปลี่ยนประชาชนฮะใส่ว่าพุทธคือพี่ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนใครได้หรือเปล่ามันเปลี่ยนผู้อ่านได้หรือเปล่าแต่ว่ามันเปลี่ยนพี่ได้แล้วก็แบบเฮ้ยฟินแล้วเรื่องนี้จะขายได้มากขายได้น้อยก็ไม่เป็นไรฮะก็ฟินแล้วเราแล้วครับแล้วก็ปรากฏว่ามันขายทำสถิติสูงสุดตลอดการของเดย์ฮะยอดขาย 97% นะครับอ๋อเหรอพี่คือเล่มธรรมะขายสูงสุดตลอดกาลนะแล้ววันนึงก็พบว่าเฮ้ยมีครีเอทีฟโฆษณาคนนึงเว้ยนี่ภาพครีเอทีฟโฆษณานะผมขบฏไม่แพ้เรานะครับอ่านเล่มนั้นเว้ยแล้วชอบแล้วสนใจครับเขาก็เลยไปสวนโมกที่ชัยยาครับแล้วพี่เม้งป่ะใช่ครับไปบวชเพื่ออยากเรียนรู้เพิ่มเติมครับแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเฮียทีวีแชมเปี้ยนอ่ะมันทำได้แค่ให้คนไปกินราเมงแค่แมกกาซีนเราอ่ะทำให้คนไปบวชได้เว้ยครับแล้วคุณเม้งกลับมาคุณเม้งประสิทธิ์นะฮะแห่งชูใจเนี่ยกลับมาปั๊บก็เอาครีเอทีฟเนี่ยมาช่วยศาสนาพุทธช่วยสวนโมกทำโปรเจกต์ต่างๆมากมายแล้วทุกวันนี้ก็กลับมาเขียนคอลัมน์ให้อเดย์เรื่องธรรมะเนาะแล้วก็ทำงานร่วมกับเดอะคลาวด์มากมายนะครับก็แบบเฮ้ยสื่อมีพลังแล้วสมมตินะฮะถ้าเราถามกันเล่นๆว่าถ้าวันนี้กล้องมีพรพิเศษ1ข้อครับดีดนิ้วแล้วมันเกิดขึ้นเลยครับกับแต่ว่าห้ามขอพรให้เกิดกับตัวเองนะเรื่องของคนอื่นๆนะครับอยากให้พรเป็นอะไรบ้างที่บอกอยากให้ประเทศดีขึ้นครับอยากให้คนรักกันครับอยากให้คนเข้าใจกันอยากให้คนมีรายได้มากขึ้นหรืออะไรก็ตามอยากให้คนแยกขยะครับใช่ไหมฮะดีดนิ้วเกิดขึ้นได้เลยครับสื่อทำไปทุกข้อนะฮะแต่ไม่เคยมีคนใช้มันเลยเช่นแต่คนแยกขยะก็ทำสำเร็จแล้วยังไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จนะครับอยู่ระหว่างทางนะแต่ว่าเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าสื่อมีพลังเราก็แค่ใช้มันอย่างรู้พลังของมันแล้วก็ระวังไม่ให้พลังนั้นเกิดทางลบกับผู้คนนะอีกหนึ่งอย่างคือเคยทำงานที่ทีวีบุรพาแล้วผมก็เฝ้ามองรายการคนทุกคนที่เป็นรายการพี่ใหญ่ของออฟฟิศกับพี่ๆทั้งหลายผมว่าพี่เช็คถึงอินหรือว่าทีมงานคนทุกคนถึงอินกับเรื่องของการแบบไปคุยกับชาวบ้านธรรมดาจังเลยอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งมีเวทีคนอวอร์ดผมมาเข้าไปเป็นการมอบรางวัลที่ไม่ได้มอบให้ดาราอะไรเงี้ยแต่เป็นมอบให้คนแบบเป็นหมอตำแยอยู่ชายขอบแล้วก็มาแบบคือคอยช่วยเหลือคนแถวนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็นั่งน้ำตาไหลอยู่ในนั้นเลยโหคือแบบความดีมันหน้าตาอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็พลังของสื่อมันเปลี่ยนคนจริงๆผมรู้สึกว่าผมก็เปลี่ยนความคิดในการเล่าเรื่องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหมือนกันพี่ไปงานนั้นฮะโดยบังเอิญสุนทรธรรมเนาะใช่คือไปอีกงานข้างๆกันแล้วผ่านไปแล้วเห็นครับแล้วแบบโคตรอิจฉางานนี้มากคือเป็นคอมมูนิตี้อ่ะที่แจกรางวัลบนเวทีซึ่งงานจัดรางวัลยุคนี้คือเอาคนดังขึ้นไปรับมีคนอยากมาทำข่าวอะไรกันเลยเนาะแต่นี่คือคนธรรมดาเลยแล้วคนที่มาดูคือคนธรรมดาคือแฟนรายการเว้ยแล้วก็คือว่านี่คือคอมมูนิตี้ของเขานี่คือเพื่อนของเขาแล้วก็มารับพลังนั่นแหละนี่ว่าโคตรเจ๋งอิจฉาอีเวนต์นี้มากว่าพี่เช็คมันโคตรเจ๋งนะนี่แหละครับผมเลยคิดว่าเนี่ยพอเราเห็น impact ของสื่อแล้วก็มันเกิดขึ้นกับเราด้วยมันก็เลยทำให้พี่ก้องเป็นแนวทางในการทำสื่อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนาะ
งั้นกลับมาที่วิธีคิดของ The Cloud อีกนิดนึงครับ ครับ ผมยังมีวิธีการคิดหัวข้อเหมือนอเดย์อยู่หรือเปล่า หรือว่าเบื้องหลังของการคิดอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยผมเคยได้ยินพี่ก้องบอก ครั ว่า บ เหมือนคิดเมนคอร์สเลย เหมือน โอเค คิดเล่มอเดย์เลย ครับ มีวิธีการคิดยังไงบ้างครับ ยุคนั้นนะเป็นยุคที่เว็บคอนเทนต์มันคล้ายๆกันหมด อืม เว็บฟีดเว็บข่าว ครับ ก็คล้ายๆกันแล้วก็แค่คิดว่าเฮ้ยเราขอทำสิ่งที่มันแตกต่างออกไปได้ไหมมันต่างออกไปได้มันไม่เหมือนคนอื่นได้ ดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันต่างได้ มันก็เลยออกมาในรูปแบบของกิจกรรมรายการต่างๆนานานะฮะหรืออีเวนต์ด้วยอะไรก็ตามที่เห็นว่ามีคนทำแล้ว ครับ เราจะไม่ทำเราจะบิดนิดบิดหน่อยเสมอนะครับ อืม นั่นก็เป็นวิธีคิดของ The Cloud คือคิดมาว่าสื่อนอกจากบทความแล้วเราขยับมาเป็นอะไรได้อีก ใช่ฮะซึ่งสมมติว่าถ้าเราบอกว่าสื่อใหม่ชอบพูดเรื่องทำสื่อแล้วพูดเรื่องสื่อใหม่ฮะเฮ้ยสื่อใหม่อ่ะต้องอะไรก็จะแบบตอนนี้แพลตฟอร์มมีอะไรบ้างล่ะมีไลฟ์มีกล้อง360องศามีนั่นมีโน่นมีนี่เอามาใช้กันดีกว่าพี่เคยคิดว่าไม่เห็นใหม่เลยว่ะมันก็ยังเป็นภาพป่ะวะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเป็นตัวหนังสือเป็นเสียงป่ะวะไม่เห็นใหม่เลยแต่สื่อใหม่พี่ฮะก็คือสื่อที่ใช้ของที่คนเขาไม่ใช้เป็นสื่อแต่เอามาใช้เป็นสื่ออย่างเช่นอาหารเราก็อยากเล่าบางเรื่องก็เล่าผ่านอาหารดีก็เนี่ยโต๊ะมาตั้งจานอย่างเนี้ยคือแชปเตอร์ที่1เรื่องราวเป็นงี้เนี่ยแชปเตอร์ที่2เราอยากเล่าเรื่องเมือง1เมืองเป็นทริปนะเป็นทริปจะพาคนไปดูว่าเมืองนี้นะครับมันตั้งโดยท่านคนนี้ในปีนั้นมีศาลากลางอยู่ตรงนี้มีวัดนั่นมีวังนี่นั่นโน่นเนี่ยไม่ผิดนะฮะแต่ทุกคนก็เล่าแบบนั้นเราก็แบบถ้างั้นเปลี่ยนใหม่ไหมถ้าไปทริปกับเรานะไปจังหวัดเป็นเมืองนี้นะเราจะเล่าเรื่องเมืองนี้ผ่านอาหาร9มื้อกินกันแหละแล้วก็ทุกมื้อคือการเล่าเรื่องนี้ผ่านสิ่งต่างๆพี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเช่นไปจังหวัดอุดรธานีเป็นต้นกำเนิดของข้าวผัดอเมริกันในเมืองไทยอันนี้ความรู้ใหม่นะครับเนี่ยอุดรข้าวผัดอเมริกันถามว่าแล้วมันมาได้ยังไงล่ะก็เพราะว่ามันมีฐานทัพอเมริกันมาตั้งไงฐานทัพคืออากาศนะก็ตั้งเพื่อจะบินไปทิ้งระเบิดเวียดนามทิ้งระเบิดลาวนะฮะยุคสงครามเนาะแล้วก็พอมีฐานอเมริกันจำนวนมากมาอยู่ที่นั่นน่ะมันก็เกิด culture มากมายเกิดเรื่องหนังเกิดเกงยีนเกิดวงดนตรีล็อกเกิดข้าวนอกนาคือลูกครึ่งอีสานกับคนดำซึ่งอุดรก็พัฒนาขึ้นมามากมายจากสิ่งนี้คือบุตรหมายสำคัญนะฮะแต่เล่าเรื่องนี้ก็คือเล่าผ่านข้าวผัดอเมริกันที่คุณได้กินก็ฟังเรื่องแบบนี้ไปลาบเป็ดอุดรแต่จังหวัดอุดรไม่มีลาบเป็ดอุดรลาบเป็ดอุดรอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพฮะอยู่พระราม9ป่ะก็นึกภาพเลยว่าถ้าก็อยู่อุดรก็อยู่กรุงเทพฮะก็คงไม่ตั้งชื่อร้านว่าข้าวผัดกรุงเทพไม่น่าสนใจดูไม่ออริจินอลแต่เป็นเพราะว่าคนอุดรเขามาขายแรงงานเขามาอยู่ในเมืองแล้วก็ทำเปิดร้านอาหารแล้วก็เลยตั้งชื่อบ้านเขาที่กรุงเทพมันก็เลยเป็นข้าวเป็ดอุดรก็คือเล่าว่าคนอีสานเขาก็เดินทางกันมาขายแรงงานมาทำงานต่างทั่วประเทศอะไรเงี้ยฮะลาบเป็ดอุดรก็เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์นั้นมันก็สะท้อนถึงเรื่องวิถีชีวิตใช่ครับการย้ายถิ่นฐานการหางานการอะไรอย่างนี้ต่างๆใช่ครับก็คือเล่าเรื่องนี้ผ่านอาหาร9มื้อแล้วก็คนที่มาเล่าก็มีทั้งเชฟเจ้าของร้านนักประวัติศาสตร์ต่างๆนานาแล้วก็ทุกมื้อก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่พาไปเที่ยวไหนเลยครับยกเว้นร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็อาจจะไปจัดตลาดกับเชฟนิดหน่อยกับพ่อค้านิดหน่อยแต่ว่าไม่พาไปแลนด์มาร์คใดๆเลยครับเนี่ยสิ่งที่เราอยากทำพี่คนฟังอะผมว่าชอบเจ๋งถ้าเป็นลูกค้าขนลุกแต่ว่ากว่าจะได้สิ่งนี้ที่เรียกว่า execution แบบนี้มาคือ1พี่ต้องทำกันบ้านอย่างโหดก่อนเลยนะพี่แล้วก็โหอะไรอีกมากมายกว่าจะได้ execution แบบนี้มาว่าทำไมคุณไม่เล่าผ่านอาหารล่ะฟังดูมันเกิดการตั้งคำถามแบบง่ายๆใช่ฮะแต่ก่อนจะได้ไอเดียนี้มามันต้องผ่านอะไรเยอะนะพี่คือพี่ว่ามันคิดเหมือนโฆษณาเลยฮะก้องเอาปัญหามาตั้งเนาะแล้วเข้าใจปัญหาจริงๆว่าปัญหานั้นคืออะไรเว้ยแล้วก็หาทางแก้มันครับผมอันนี้ก็เป็นมุมมองของวิธีการคิด ยังไม่เข้าเรื่องอีเวนต์เลยพี่ อยากฟังอีเวนต์หน่อยโอเคเพราะว่าอีเวนต์ The Cloud เยอะถ้างั้นพี่เล่า case study ที่ทำมาแล้วหลายๆปีหน่อยดีกว่าฮะคือว่า Sustrend ฮะ The Cloud ก็ทำเรื่องคือเราคิดว่าการเล่าเรื่องผ่านตัวหนังสือผ่านสื่อออนไลน์ก็มี impact แบบหนึ่งแต่ว่าอีกแบบหนึ่งคือเล่าผ่านกิจกรรมมันก็น่าจะทำให้คนที่ไม่เคยตาม The Cloud ได้เห็นได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อยากพูดเรื่องความยั่งยืนเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่แหละเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราก็ทำตั้งแต่แรกแต่ความท้าทายคือทุกวันนี้1 ปีมีงานประชุมสัมมนาฟอรัมเรื่องสิ่งแวดล้อมพี่ว่า50 งานได้มั้ยที่มาก ทุกรูปแบบทุกที่จัดโดยภาคเอกชนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อยู่กันแบบตลอดเวลาครับแล้วก็เนื้อหาใกล้ๆครับเพราะว่าภาคธุรกิจจัดใช่ไหมครับก็จะพูดเรื่องคาร์บอนแท็กซ์กรีนโลนเงินกู้สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันทุกเวทีซึ่งไม่ผิดนะฮะพี่ว่าดีแล้วทำไปดีแล้วครับแต่อยากทำแต่เขาอยากทำบ้างนะฮะเอาไงวะให้1คือพี่กลัวอย่างนี้คือสุดท้ายทำแล้วมันได้แค่ทำฮะก้องพี่ได้ทำอีเวนต์สิ่งทำยั่งยืนนะไม่อิมแพคกับใครเลยพี่ท่านได้ทำแล้วฉันเป็นคนดีพอสมควรพี่กลัวสิ่งนี้มากครับพี่ก็เลยพยายามคิดว่ามันต้องตอบโจทย์ผู้คน
ก็กลับไปหากันว่าแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรใครยังมีปัญหาอยู่ที่งานสัมมนา50งานนั้นแก้ไม่ได้ก็พบว่าโฆษณาอีกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกวันนี้พอความยั่งยืนมันกลายเป็นงานหลักของทุกคนนะฮะมันกลายเป็นแผนประจำปีที่ทุกบริษัทต้องทำครับบางบริษัทจ้างผู้เชี่ยวชาญมาทำก็ดีไปบางบริษัทโยนให้ HR ทำบ้างโยนให้ฝ่ายมาร์เก็ตติ้งทำบ้างซึ่งพวกเขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเว้ยซึ่งไม่ผิดนะฮะเขาไม่ได้เรียนมาเขาจะรู้ว่าครับมีเรื่องพลังงานมีเรื่องถุงผ้าบ้าปลูกป่าชายเลนไหมหรือแยกขยะหรือจะใช้โซล่าเซลล์ซึ่งก็จะนึกถึงประเด็นออกประมาณนี้ซึ่งไม่ผิดดีแล้วทำไปแต่เราแค่คิดว่าชีวิตจริงSCG มี17 goal ใช่ไหมฮะมีตั้ง14 goal 15 goal ที่พี่ยังไม่ได้ทำแต่พี่ไม่ทำเพราะพี่ไม่รู้จะดีไหมถ้ามีงานหนึ่งงานทำให้เขารู้ว่ามีทางเลือกอะไรอีกบ้างแล้วก็แต่ว่างานมันต้องง่ายๆสั้นกระชับนะเราก็เลยคิดว่าพี่ใช้ไอเดียมาจากนิตยสาร The Economist ฉบับธันวาคมของทุกปีฮะมันจะเป็นฉบับที่ชื่อว่าWhat's Next in 2026 ปีหน้านะฮะนี่คือธีมของเขาในทุกๆปีพูดอะไรบ้างมันก็จะพูดว่าเขาจะไล่เป็นเดือนมกราถึงเดือนธันวาว่าแต่ละเดือนมีอีเวนต์ใหญ่อะไรบ้างและอีเวนต์พวกนี้น่าจับตาอะไรบ้างหรือพูดง่ายๆคือบอกว่าปีหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็คิดว่าโอเคงั้นโครงสร้างงานนี้จะง่ายๆเลยก็คือเราจะชวนเทพในวงการความยั่งยืน20คนมหาสมุทรสัตว์ป่าการศึกษาเด็กคนพิการให้มันกว้างๆไว้อาหารพลังงานใช่มาหมดเลยฮะแล้วก็1คนพี่พูดเทรนด์ที่มันจะเกิดขึ้นในปีหน้าอาจจะเป็นปีหน้าออกกฎหมายใหม่นะครับปีหน้าเดี๋ยวมันจะมีประเทศนี้มันเริ่มอันนี้ไว้ว่าเฮ้ยมันกำลังจะมาว่ะอะไรก็ได้เช่นอะไรก็ได้ขอพี่3ข้อในวงการพี่ที่คนอื่นมันยังไม่รู้แต่ถ้าพี่พูดคำที่ทุกคนรู้แล้วพี่ไม่ต้องพูดเพราะพวกเรารู้แล้วเป็นคอนเซปชวลที่ไกลๆก็ได้แต่เดี๋ยวมันจะมาพี่ขอเนี่ยคนละ3เทรนด์3ข้อแล้วพี่ไม่ต้องพูดยาวผมให้พี่พูด10 นาที3 สไลด์สไลด์พี่ห้ามมีกราฟสไลด์พี่มีแค่คำเดียวก็คือเปิดมาเทรนด์ที่1นะครับก็จะมีคำว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็10 นาทีแล้วพี่ก็ลงไปคนใหม่ก็ขึ้นมาครับแล้วก็เป็นงานที่รวมทุกเฉดของความเขียวครับก้องตั้งแต่เขียวแบบภาคธุรกิจเขียวแบบภาครัฐถึงเขียวแบบ Greenpeace เขียวเข้มสุดๆทุก NGO ใช่ซึ่งไม่ค่อยอยู่ในบนเวทีเดียวกันเท่าไหร่นะฮะงานพี่จะรวมทุกคนอยู่บนเวทีเดียวกันทุกเขียวทุกเฉดนั่นเป็นเรื่องหนึ่งคือบนเวทีพูดแล้วเราก็พบว่ามันคงตลกนะถ้าเกิดว่าเรามาพูดเรื่องงานด้วยความยั่งยืนแต่เราจัดด้วยความไม่ยั่งยืนเลยแล้วก็พบว่ามันมีงานจำนวนมากที่จัดอย่างยั่งยืนเราคิดว่างานที่พูดถึงความยั่งยืนตัวมันเองต้องจัดอย่างยั่งยืนแล้วก็นั่งดูว่า impact มีอะไรบ้าง1การเดินทางของผู้คนที่มาเพราะฉะนั้นต้องเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะได้มันต้องพลังงานทั้งหมดที่ใช้ในงานมันต้องไม่ปล่อยคาร์บอนต้องใช้โซลาร์เซลล์เพื่อ provide ก็มีจัดพลังงานที่มาช่วยกางโซลาร์เซลล์ชาร์จไฟเป็นโซลาร์มากลางเลยนะอีเวนต์นั้นเลยแล้วก็มีแบตเตอรี่มาด้วยใช่ฮะซึ่งแบตเตอรี่ลูกนั้นอัดมาจากโซลาร์เซลล์ก็เผื่อว่าฝนตกแดดออกจะได้ปลอดภัยเนาะก็คือจะไม่ได้เสียบปลั๊กเลยใช่ฮะก็คือไม่ใช้ไฟฟ้ากริดเลยใช้โซลาร์เซลล์หมดเลยนะฮะก็แปลว่าพลังงานทั้งหมดมาจากสิ่งนี้แล้วก็ขยะในงานก็แยกขยะเรื่องปกติเนาะการทำความสะอาดพื้นที่จ้างคนไร้บ้านจ้างวันค่ามาจกเงานะฮะใช้คนได้โอกาสมาทำนะฮะแล้วก็ในงานเนี่ยเราต้องมีสตาฟนะฮะแทนที่ว่าสตาฟเราจะไปจ้างคนทั่วไปมาจ้างเด็กมาเราจ้างผู้สูงอายุจ้างคนเกษียณแล้วที่ไม่มีรายได้เพราะงานบางงานคนแก่ทำได้เขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมันจะมีหมวดเรื่องอาหารที่อยู่ในงานก็โอเคอาหารความยั่งยืนก็มีอยู่แล้วนะฮะแต่เราคิดว่าเฮ้ยการที่มาจัดงานที่จัดที่สวนเบญนะเนาะการจัดงานในสวนเบญคนคลองเตยได้อะไรบ้างวะไม่มีเลยนะซึ่งเราบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็จะเหมือนที่เชียงใหม่ทัวร์จีนมาใช้ทรัพยากรเชียงใหม่แต่ว่าไกด์จีนโรงแรมจีนรถจีนทุกอย่างจีนคนเชียงใหม่ไม่ได้อะไรนั่นยังเป็นเลยแล้วคนคลองเตยไม่เป็นเหรอแล้วก็เลยเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยเราจะไปจ้างคนที่ชุมชนเป็นทางรถไฟมาทำอาหารที่เป็นข้าวหม้อแกงหม้อแล้วก็เลี้ยงคนในงานก็แปลว่าคนท้องถิ่นได้รายได้จากสิ่งนี้ทำให้งานทั้งหมดมันเป็นงานที่พูดเรื่องความยั่งยืนแล้วตัวมันเองเป็น case study โชว์ว่ามันทำได้อย่างไรครับคนส่วนใหญ่ก็จะเห็นคอนเทนต์หรือเนื้อหาบนเวทีแต่สิ่งที่พี่ก้องไล่มาไอ้ที่อยู่ด้านล่างเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นหรือไม่ค่อยได้ถูกพูดดังแต่มันคือค่าใช้จ่ายหมดเลยนะพี่ว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะครับจริงๆอาจจะไม่ได้เพิ่มด้วยซ้ำอย่างเช่นการจ้างสตาฟต้องจ้างอยู่แล้ว
แค่เปลี่ยนคนจ้างคนกวาดพื้นคุณจ้างอยู่แล้วแค่เปลี่ยนคนจ้างอาหารต้องมีอยู่แล้วทุกอย่างไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นเลยฮะแล้วก็ในงานถ้าไม่อยากใช้ขวดน้ำก็เติมตู้น้ำให้เขาเติมอะไรเงี้ยครับผมมันจะมีอีกพาร์ทหนึ่งที่ผมก็สนใจแล้วก็อยากชวนพี่ก้องคุยมากก็คือพาร์ทเรื่องสายกรีนหรือว่าสิ่งแวดล้อมครับผมได้อีก EP นึงเลยครับโอเคยาวหน่อยนะฮะ EP นี้พี่ก้องเนี่ยถือว่าเป็นมนุษย์สายกรีนคนแรกๆที่ผมรู้จักเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีความรู้หรือใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรเลยแต่ว่าน่าจะเป็นคนที่แอคทีฟแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ทำคอนเทนต์เรื่องโลกร้อนก็เป็นคนพูดคนแรกๆเลยตอนนั้นผมว่าน่าจะมีคนที่รู้จักคำนี้น้อยอยู่เหมือนกันเคยชวนพี่ก้องมาตอนนั้นผมทำงานที่กบนอกกะลาเคยชวนพี่ก้องมาเป็นวิทยากรที่เชียงใหม่ถามเรื่องรอบจะจองไฟล์บินให้พี่ก้องบอกว่าพี่ไม่นั่งเครื่องบินเพราะว่าพี่เป็นเดนิสเบิร์กแคมป์เหรอครับกลัวเครื่องบินเหรอครับพี่ก้องบอกว่านั่งขอนั่งรถไฟมาแทนผมก็ถามว่าทำไมครับบอกว่าคาร์บอนมันเยอะใช่ครับผมตอนนั้นผมยังไม่รู้จักคาร์บอนเลยครับคืออะไรนี่แล้วก็เป็นคนที่แบบปั่นจักรยานมาทำงานในชีวิตประจำวันแอคทิวิตี้สายกรีนพวกนี้ของพี่ก้องผมอัปเดตนะครับตอนนี้ถึงขนาดไหนยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าตอนนี้แหละฮะตอนนี้ผ่อนคลายลงฮะกับกิจวัตรประจำวันนะฮะอย่างเช่นการเดินทางเนี่ยบางทีเราก็เกรงใจเรียกคนที่จองตั๋วให้เราในหลายๆที่ครับไอ้เรื่องเวลาไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วฮะครับแต่ว่าบางครั้งแบบหน่วยงานรัฐเนอะแล้วก็เชิญพี่ก้องไปเป็นพิธีกรเชียงใหม่หน่อยค่ะแล้วก็แบบขอไฟล์บินไปไฟล์ไหนดีคะบอกว่ารถไฟได้ไหมคือรถไฟมันจองตั๋วยากแล้วใบเสร็จมันก็ยากก็เกรงใจเขาค่ะคือยุคแรกบอกว่าเอางี้ผมซื้อเองครับแล้วผมขอไปเบิกได้ไหมครับซึ่งมันก็ยากเพราะบางครั้งตั้งงบอะไรเงี้ยก็เท่าที่ทำได้ครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พยายามทำให้เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นเรื่องงานเรามั้งเนาะทุกส่วนของงานเราที่เราทำได้เราจะพยายามถามว่าสิ่งพวกนี้มันสร้างผลกระทบงานเราอะไรบ้างครับแล้วก็ลดมันลงนะครับพูดเรื่องบ้านอาจจะเห็นภาพชัดสุดนะฮะกำลังสร้างบ้านนะครับก็โอเคถ้าเป็นเรื่องงานมันก็อย่างที่เล่าไปเยอะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องบ้านเนี่ยคือคิดว่าสุดท้ายเรามีหมุดหมายนึงคือบ้านนะฮะบ้านอาจจะเป็นเหมือนอาร์ไคฟ์ที่เก็บทุกอย่างที่เราร่ำเรียนมาใช่ไหมฮะเช่นเราพูดว่าเฮ้ยพลังงานมันสำคัญทำไงให้บ้านใช้พลังงานน้อยสุดนะฮะทำให้ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ให้ลมมันโฟลว์มีโซลาร์เซลล์ทำยังไงให้ไม่ปล่อยน้ำเสียออกจากบ้านระบบ grey water ที่บำบัดแล้วถูกหน่วงอยู่ใต้ดินก่อนเพื่อให้ดินมันยังชุ่มชื้นแล้วค่อยปล่อยออกท่อระบายน้ำออกไปให้ต้นไม้ได้ใช้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะฮะทำยังไงให้เก็บน้ำฝนเราเก็บน้ำฝนอย่างจริงจังมากเลยครับเพื่อใช้รดน้ำต้นไม้โคตรจริงจังเรื่องน้ำฝนเนี่ยพี่ซีเรื่องน้ำมากครับเพราะคนชอบบ่นว่าน้ำท่วมน้ำท่วมก็มันจะไม่ท่วมยังไงนะครับบ้านคุณเล่นเทซีเมนต์หมดฝนตกมารับที่ไหนก็ออกข้างนอกหมดลงท่อระบายน้ำรูมันนิดเดียวมันก็ท่วมสิครับไม่มีที่ซึมน้ำลงบ้านพี่เลยไม่เทซีเมนต์เทที่จอดรถที่เดียวที่เหลือเป็นดินหมดเพราะ1ให้น้ำมันลงได้และ2ก็คือว่าคุณจะไม่เผื่อพื้นที่ให้สิ่งมีชีวิตอื่นมันอยู่เลยเหรอครับมุมนี้ของบ้านคุณก็ไม่ใช้คุณจะไม่ให้ตัวอื่นมันอยู่ใช้ประโยชน์จากมันเลยเหรอครับแล้วถามยังคุณใช้มันเหรอคุณไม่ใช้แต่แค่คิดว่าซีเมนต์มันดูแลง่ายไม่สกปรกดูแลง่ายไม่รกอะไรเงี้ยแล้วก็ร้อนคุณก็ไม่ใช้มันเพราะฉะนั้นก็กับเรื่องพวกนี้หรือเรื่องในบ้านพยายามเรียกแมลงเรียกสัตว์ก็ปลูกดอกไม้ที่เรียกแมลงต่างๆนานาชนิดกันได้นะแก้วมังกรเพื่อให้เป็นอาหารข้างคาวบ้านพี่มีข้างคาวเนอะมีแก้วมังกรให้ข้างคาวมาอยู่แถวไหนครับพี่บ้านบางแคฮะบางแคมีข้างคาวด้วยใช่คือตอนสร้างเห็นว่ามีข้างแคก็เลยมาสบายแล้วปลูกแก้วมังกรดีกว่าให้อาหารข้างคาวได้เพราะมันจะผสมเกสรให้ตอนกลางคืนเนาะครับหรืออย่างแบบมีสร้อยอินทนิลเพราะว่าอยากให้แมงผู้มาอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่ามีชันโรงอยู่แล้วซึ่งก็สบายโชคดีมากฮะก็ช่วยผสมเกสรต่างๆให้ก็มีทุกๆชีวิตอยู่ในบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยครับหรือบ้านพี่เป็นบ้านไม้ทุกอย่างใช้ไม้เก่าทั้งหมดเซอร์คูล่าเลยฮะครับไม้เก่าก็ทั้งหมดที่เป็นบ้านใช้ไม้เก่าเฟอร์นิเจอร์ก็มาจากไม้เก่าครับไม่มีการใช้ไม้ใหม่หรือก็เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นวินเทจก็คือทุกอย่างก็เซอร์คูล่าreuse ใช่มีของ reuse ด้วยใช่ครับในฐานะที่เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่นานแล้วนะครับแล้วก็ในฐานะที่ The Cloud ก็เป็นสื่อที่พูดเรื่องความยั่งยืนโดยตลอดพี่ก้องมองว่าตอนนี้โลกของเราสังคมของเราหันมาถูกทางมีความสนใจเรื่องความยั่งยืนเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นจริงๆไหมมันจะยั่งยืนไหมมันถูกทางไหมครับยุคนี้เป็นยุคที่มีการพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเยอะสุดในประวัติศาสตร์
เนาะชาติไทยเลยฮะที่ผ่านมาเนาะ ครับ แล้วก็เปลี่ยนผู้พูดด้วยฮะครั้งหนึ่งเคยถูกพูดผ่าน NGO หรือนักวิชาการครับช่วงโรคระบาดพูดผ่านสื่อเยอะหน่อยตอนนี้ถูกพูดผ่านภาคธุรกิจฮะตัวละครใหม่เนาะแต่ว่า impact มากเพราะว่ามีเงินมีความเชี่ยวชาญเนาะแล้วก็มีการขับเคลื่อนที่เป็นเครือข่ายเป็นระบบก็เปลี่ยนผู้เล่นใหม่ทำให้พอมันใหญ่มากๆครับมันทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดทำให้เด็กๆหลายๆคนเข้าใจผิดอย่างทุกวันนี้พอไปถามน้องๆว่าเฮ้ยสนใจเรื่องความยั่งยืนพี่แล้วอยากทำอะไรอยากทำบริษัทที่ยั่งยืนพี่อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าทุกคนเห็นว่าทางแก้ปัญหาคือเข้าไปอยู่ในบริษัทใหญ่แล้วก็แก้ปัญหาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะฮะหรือแม้กระทั่งว่าแบบเฮ้ยจากนั้นเราทำสตาร์ทอัพดีกว่าเราตั้งบริษัทเพื่อแก้ปัญหาดีกว่าซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันทำให้หลายๆคนลืมเรื่องบางเรื่องลืมพลังบางอย่างไปลืมคุณลุงคุณป้าลืมพี่ๆที่อยู่ในพื้นที่ครับที่แสงส่องไม่ถึงเนาะหรือแม้กระทั่งลืมว่าตัวเราเองอ่ะทำอะไรได้ขนาดไหนสิ่งหนึ่งที่พี่พยายามจะบอกทุกคนเสมอมาตลอดตั้งแต่20 ปีก่อนที่เรารู้จักกันนะครับพี่ว่าสื่อตั้งคำถามผิดเวลาที่มันจะมีอีเวนต์ครบรอบวันสิ่งแวดล้อมโลกวันอะไรก็แล้วแต่นะฮะเรามักจะถือไมค์ไปถามดาราถ้าคุ้นกันนะเพื่อให้สร้างกระแสขอเทคนิครักโลกหน่อยแล้วคำถามมักจะเป็นว่าขอเทคนิคที่ทำง่ายๆอะไรที่เด็กง่ายๆ1ข้อที่สามารถเริ่มได้เลยบ้างครับปิดไฟครับใช่ก็ถ้าคำถามมันคือง่ายๆคำตอบมันจะเป็นอะไรล่ะฮะก็ถุงผ้าป่ะไปปิดไฟคนละดวงปิดน้ำเมื่อไม่ใช้ซึ่งดีนะฮะไม่ใช่ไม่ดีครับแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนคำถามใหม่นะครับเป็นว่าอะไรคือสิ่งที่คุณมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงได้สูงสุดเขาบอกว่าเฮ้ยผมเป็นวิศวะว่ะผมเป็นหมอว่ะเฮ้ยผมเป็นครูว่ะผมทำได้มากกว่าใช้ถุงผ้าว่ะคำตอบมันจะเปลี่ยนแน่นอนฮะมันจะไม่ใช่แบบนี่ไงเดี๋ยวกดแชร์ให้พลังอยู่ที่ปลายนิ้วครับหรือกดแชร์ครับคุณทำได้มากกว่านั้นแต่ถ้าอยากทำให้ดังก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าคุณมีพลังมากกว่านั้นน่ะคุณทำได้มากกว่านั้นแล้วก็อินสไปร์ข้ามวงการกันได้อย่างเช่นเราเห็นแบบเฮ้ยวงการนี้เขาทำวงการสิ่งพิมพ์ทำหมึกพิมพ์จากถั่วเหลืองเว้ยไม่มีตะกั่วเว้ยเราอาจจะเป็นอีกวงการนึงเห็นสิ่งนี้ก็แบบว่าเฮ้ยแล้ววงการเรามันทำอะไรแปลกๆได้บ้างเปล่าวะก็อินสไปร์ข้ามสาขากันได้ครับแต่ถ้าทุกคนปิดไฟกันคนละดวงฮะมันจะอินสไปร์กันไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่าการชวนคนตั้งคำถามให้ถูกก็เป็นเรื่องที่ดีครับแล้วก็ทำให้คนรู้ว่าไม่ใช่แค่ภาคธุรกิจนะที่ขับเคลื่อนโลกคุณก็ขับเคลื่อนโลกได้งั้นอันเนี้ยอยากรู้ด้วยตัวเองเลยก็คือว่าเห็นพี่ก้องทำ The Cloud มา8 ปีแล้วนะครับแล้วก็พูดเรื่องความยั่งยืนเรามีวิธีการป้องกันยังไงไม่ให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือจากแบรนด์หรือองค์กรต่างๆในเรื่องของการ green washing หรือฟอกเขียวบ้างอย่างแรกเลยฮะโลกไม่ได้มีสีดำและสีขาวกลับไปคำเดิมนะฮะเราอยู่บนโลกสีเทาครับถ้าเราอยู่ในวงการมาประมาณหนึ่งหรือมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในทีมเราประมาณหนึ่งเราจะรู้ว่าสิ่งที่ทำนะครับทุกแอคชั่นที่ทำไปผลของมันคืออะไรimpact ของมันคืออะไรแล้วใครได้กันแน่มันทำไปเพื่อให้มีปัญหาถูกแก้พี่บ้าจะพูดเสมอว่าเราสิ่งที่เราทำเช็คตัวเองเลยนะว่าเรากำลังแก้ปัญหาหรือเรากำลังพยายามสร้างภาพว่าเรากำลังแก้ปัญหาก็พูดดีบ้างพี่ทำโครงการนี้อยู่ครับกล้องนู่นนี่นั่นโน้นก็ฟังดูดีแต่ว่าไม่ได้แก้ปัญหาเลยนะครับแต่ว่าพี่ได้ภาพว่าพี่เป็นคนแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นวิธีการเช็คก็ง่ายมากครับก็ไปดูว่าโครงการนั้นน่ะมัน impact แค่ไหนเกิดปัญหาขึ้นมันปัญหามันหายไปจริงหรือเปล่าถ้ามันหายไปจริงจะมากหรือจะน้อยมันก็หายไปจริงฮะแล้วก็ถ้าความตั้งใจคือมันตั้งใจแก้ปัญหานะไม่ใช่ตั้งใจ PR แต่สุดท้ายปัญหามันหายไปเองอันนั้นก็คงไม่ใช่แต่ว่ามันเห็นเจตนาแล้วครับแล้วก็ถ้าสุดท้ายปัญหามันเกิดขึ้นก็ควรให้กำลังใจควรเป็นตัวอย่างครับแล้วก็พี่คิดว่าพี่ชอบเล่าและเล่าได้ดีคือการแก้ปัญหาใหม่ๆด้วยวิธีการใหม่ๆด้วยวิธีการใหม่ๆใช่เช่นบริษัทนี้มาจ้าง The Cloud ช่วยเล่าเรื่องนี้หน่อยแล้วแบบโหก็ทำสิ่งนี้ใหม่ๆไปว่ะเฮ้ยไอเดียดีว่ะเราก็อยากช่วยเล่าขณะเดียวกันบางบริษัทมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำจริงผมเปลี่ยนหลังคาผมทั้งโรงงานเป็นโซลาร์เซลล์ครับแก้ปัญหาจริงไหมจริงแต่ก็ทุกคนก็รู้ป่ะวะทุกคนก็ทำอยู่แล้วแต่ผมชอบพี่นะครับให้ช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ตีคลองร้องเปล่าให้หน่อยแล้วก็อาจจะไม่รับเพราะรู้สึกว่ามันเล่ายากพี่เพราะพี่ทำในสิ่งที่เป็นมาตรฐาน
เราอยากให้ทุกคนขยับขึ้นแต่ถ้าพี่มีอะไรก็ตามที่มันแหลมขึ้นมานิดนึงอ่ะผมพร้อมเล่าเลยก็เป็นวิธีการตรวจสอบ greenwashing และถ้าบางเรื่องที่เราไม่รู้ไม่ชัวร์เช่นบริษัทนี้เราไม่เคยได้ยินชื่อกระบวนการที่ไม่ชื่อก็ถามผู้เชี่ยวชาญโอเคครับวันนี้เต็มอิ่มมากๆกับทั้งความรู้แรงบันดาลใจอะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้องที่สละเวลามาคุยกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณน้องก้องเลยครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังก้องกินกรีนทอล์กนะครับถ้าชอบฟังความรู้แนวคิดและการใช้ชีวิตให้เป็นมิตรต่อโลกจากผู้คนในหลากหลายวงการแบบนี้ก็ฝากกดติดตามที่ช่องก้องกินกรีนในทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram และก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ